Here's something you won't hear anywhere else on earth. บอกว่าเราจะไม่เคยได้ยินคำนี้หรือสิ่งนี้ที่ไหนบนโลกนี้มาก่อนเลย If you believe, any one of you believe you're from this planet, you would be incorrect. ถ้าเราคิดหรือได้ยินว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เราอยู่กันมาบนโลกนี้เกิดบนโลกนี้เราเข้าใจผิดกันแล้วค่ะ I know that's what most people on earth believe, but it is not true. แล้วก็เป็นความเชื่อที่คนบนโลกเชื่อแบบนั้นว่าเราเกิดมาบนโลกนี้แล้วมันไม่ได้เป็นความจริง They believe that because they were raised to believe that. เราเชื่อแบบนั้นเพราะเราถูกเลี้ยงดูสั่งสอนให้เชื่อแบบนั้น It's still not true. แล้วมันก็ยังไม่ใช่เป็นความจริง All the different races that are represented on planet Earth came from vast areas out among the stars. ทุกเผ่าพันธุ์บนโลกนี้ที่เราเห็นแล้วจากกันเนี่ยนะคะเรามาจากดวงดาวหลากหลายดวงดาวมากมายเลย And that's just speaking about different genetic body forms, human and others. อันนี้เราเพียงแค่พูดถึงลักษณะของจีเนติกส์นะคะหรือยีนของคนบนโลกลักษณะของคนนะคะ A foot away from your mouth if you could, Perry. Can you turn up the volume a little bit more because yeah, just don't talk too close to the mic or it sounds very muddy and I can't understand you. The mic is all the way up. It's all the way up here. Okay. You turn your mic off. Let me try this now. Is that good? Yes, good. Okay. Did they hear anything I said before or should I say it again? No, that's okay. Well, somebody just dropped off. Miracle, I think. Okay. That is troublesome when you're trying to guide people into new experience, but we'll get through it. I think I said, in case my mic was off for whatever reason, that if any of you, each individual on this journey, because it isn't about information. ฟังเพลินเลยก็เวลาที่เราคุยกันนะคะมันไม่ได้เป็นเพียงแต่ข้อมูลข่าวสารนะคะทุกคน You can get information anywhere. That's just data. เพราะว่าอย่างข้อมูลต่างๆเราสามารถจะหาอ่านหาฟังหาดูได้จากที่ไหนก็ได้ Data or information doesn't help a person change or remember who they are. Data หรือข้อมูลต่างๆไม่ได้ช่วยให้พวกเราเปลี่ยนแล้วก็จดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้นะคะว่าเราเป็นใคร There's only one thing that can actually awaken the higher faculties of an individual. มีอยู่เพียงแค่สิ่งเดียวที่จะช่วยปลุกพวกเราทำให้พวกเราตื่นและจดจำตัวเราได้ It's not faith or belief. ไม่ใช่ความเชื่อหรือความศรัทธา Those are good things to help make a person strong to go in a certain direction. แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้พวกเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็เดินไปถูกทาง But at some point, the individual crosses paths with the first sound behind all creation. แต่ว่าในที่สุดแล้วพวกเราทุกคนเราจะไปเขาเรียกว่าจะไปเจอที่เราเรียกว่าเสียงต้นกำเนิดนะคะเสียงแรกของเสียงต้นกำเนิด The moment they do that, their life begins to actually change for the better. เมื่อเราได้เข้าไปเจอหรือได้ไปสัมผัสกับเสียงต้นกำเนิดนะคะชีวิตของพวกเราจะเปลี่ยนตลอดไป It requires some awakened courage to step into the unknown. เราต้องอาศัยความกล้าพอสมควรนะคะเพื่อเราจะเข้าไปสู่การที่เราไม่รู้ความไม่รู้ Here's the thing. The unknown is safe. สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือว่าไอ้สิ่งที่พวกเราไม่รู้มันคือความปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัว It is not knowing that is not safe.
การที่ไม่รู้นั่นแหละนี่คือความไม่ปลอดภัย We want to get from not knowing back to knowing. เราจะต้องเข้าไปจัดการไอ้ความที่เราไม่รู้ให้กลับไปสู่การที่รู้อีกครั้งหนึ่ง And that takes experience. ต้องใช้ประสบการณ์ That's what we do these journeys to create experience. คือการออกเจอร์นี่ของพวกเราในครั้งนี้ก็คือทำให้พวกเราได้มีประสบการณ์ For maybe 5 or 6 years, I was guiding people around the world, and the internet never knew about it. ก็ใช้เวลาในการนำผู้คนออกเจอร์นี่ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่ทางอินเทอร์เน็ตคนยังไม่ค่อยได้รู้จักมันเท่าไหร่ It wasn't on YouTube. ไม่ได้ออกมาทาง YouTube นะ It was private. เป็นกลุ่ม private นะคะ Those years were necessary to begin to ground new things to this planet. ซึ่งในเวลาที่ผ่านมา 5-6 ปีเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าจะต้องมีการนำพลังงานเราต่อนำพลังงานบางอย่างมาสู่โลกของเรา There's probably 8.5 billion human beings on Earth right now. ตอนนี้น่าจะมีประชากรโลกประมาณ 8.5 พันล้านคน who do not remember who they really are. ซึ่งจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใคร They don't remember much of anything, really. ก็คือจำอะไรแทบจะไม่ได้เลย That is not normal. มันเป็นเรื่องของความไม่ปกติ Most people believe it's normal, but it is not. ซึ่งเราเข้าใจกันว่าจริงๆแล้วการที่เราจำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดามากๆแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ If any of us ask your fellow human beings out in the business or in the city what the Atma is or soul, they really can't tell you. ถ้าเราถามคนบนโลกนะว่า Atma หรือว่า Soul จริงๆแล้วคืออะไร เราจะหาคำตอบจากตรงนี้คือเขาแทบจะตอบกันไม่ได้ตอบไม่ตรงคำถามได้เลยเนาะ It has a shape and a structure. มันก็มีลักษณะเป็นรูปเป็นร่างนะคะเป็นโครงสร้าง It's what you really are. คือนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา And it's round or spherical in shape. ก็เป็นลักษณะเป็นรูปกลมๆทรงกลมนะคะ Not like one of these. ไม่ได้ร่างกายอย่างที่เรามีกัน These are very advanced type of biological DNA nuclear machines. ร่างกายที่เราเห็นมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น DNA เป็น advance นะคะที่เราคิดประดิษฐ์กันสร้างสรรค์กันขึ้นมา The real you, which is spherical energy, which is non-nuclear and non-atomic, runs bodies. ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราลักษณะเป็นวงกลมนะคะไม่ใช่เป็นอะตอมไม่ใช่เป็นนิวเคลียร์ไม่ใช่เป็นโมเลกุลอะไรต่างๆแต่ว่าเป็นพลังงานที่มารันร่างกายนี้ให้ทำงาน We run these bodies through the pineal gland in the center of the human brain. การรันร่างกายหรือการควบคุมร่างกายให้ทำงานก็คือมีการส่งคำสั่งมาที่ภายในแกลนของพวกเรา Everyone on this journey and in the hotel meeting knew fantastic amount more long ago than you know now. คือพวกเราในห้องนี้ทุกคนเนี่ยเราก่อนหน้านี้หลายปีมาแล้วนะคะหมายถึงว่าก่อนที่เรามาติดกันอยู่บนโลกพวกเรารู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มากมายมากกว่าตอนที่เราอยู่ในโลกนี้กันอีกเยอะเลยนะคะเทียบกันไม่ได้เลย The real question is, from long ago, what happened that put us on Earth with little or no former memory intact? คำถามคือเมื่อนานมาแล้วมากๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นทำให้เราไม่มีความทรงจำอะไรเหลือกับพวกเราเลยณตอนนี้พอเรามาอยู่บนโลกเราแทบไม่มีอะไรเหลือในความทรงจำของเราเลย There is no university or school on planet Earth that teaches what we're doing, not yet. คือในโลกของเราไม่มีโรงเรียนหรือมหาลัยไหนนะคะที่เขาสอนเรื่องนี้นะ They don't know it. พวกเขาไม่รู้เลย They don't remember it. เขายังไม่รู้ยังไม่มีการเรียนการสอน And what is in the way of people knowing who and what they really are is subconsciously implanted
fear. การที่พวกเราไม่รู้ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น subconscious หรือเป็นจิตใต้สำนึกนะคะที่ทำให้พวกเราอยู่ในความกลัว It's not conscious, it's subconscious. มันไม่ใช่เป็นจิตสำนึกนะแต่เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก The good news is all of that is reversible. ซึ่งข่าวดีก็คือไอ้จิตใต้สำนึกต่างๆเหล่านี้เราสามารถจะแก้ไขมันได้ We're starting something new, Perry and I and other people that we work with, not from Earth, to expand this work and bring about an unexpected change for this planet. คือทั้งสกอตกับแพรรี่แล้วก็เพื่อนหมายถึงว่าเพื่อนที่ไม่ได้อยู่บนดาวโลกดวงนี้นะคะเราได้มีการเริ่มต้นมีการช่วยกันทำงานเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกดาวโลกของเราในครั้งนี้ The truth is, no life would exist on this planet after World War II unless beings from beyond Earth stopped certain things from taking place. คือจริงๆแล้วเนี่ยโลกของเราจะคือถูกทำลายไปแล้วตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ถ้าเกิดต่างดาวต่างมิติเขาไม่เข้ามาช่วยหยุดเรื่องราวต่างๆนี้นะคะ The few people that thought they invented nuclear weapons didn't invent them. คนที่บอกตัวเองว่า2-3 คนเนี่ยนะคะตัวเองเป็นคนที่ประดิษฐ์ระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์นิวเคลียร์ The information about how to build such things was illegally imported to this planet. การสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นความลับนะคะแต่เป็นการถูกนำความรู้ต่างๆถูกนำมาจากต่างดาวเพื่อเอามายังใช้เอามาให้ชาวโลกได้ใช้ให้คนกลุ่มนี้เอาไปใช้ The same people that invented them tested them in our own atmosphere. แล้วก็สำหรับคนบนโลกที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ประดิษฐ์ตรงนี้ประดิษฐ์อาวุธนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เอาอาวุธนี้แหละมาทดสอบระเบิดนิวเคลียร์บนโลกของเราเอง The same people, adversarial countries like the former Soviet Union and the United States, actually pushed the button to go to nuclear war 12 times that you don't know about. ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะคะที่ไปเอาเทคโนโลยีตรงนี้ที่เขาต่างดาวมาให้แล้วกลุ่มนี้แหละเอาระเบิดนิวเคลียร์มาทดลองแล้วมีความพยายามในการที่จะกดปุ่มระเบิดดาวโลกของเราเองดาวโลกดวงนี้12 ครั้ง The vast numbers of people from other worlds that travel the stars are not interested in running the governments of this planet. สำหรับต่างดาวต่างมิติเขาไม่ได้มีความสนใจในดาวโลกของเราไม่ว่าในเรื่องของเงินทองเรื่องของการปกครองเรื่องของการควบคุมเขาไม่ได้มีความสนใจในเรื่องแบบนี้เลย They're benevolent, kind, very wise. แต่พวกเขาเป็นคนที่ฉลาดเขาเรียกอะไรมีเมตตาเป็น being ที่ดีมากๆเลยนะคะ Humans from other worlds, and there are vast numbers, are not like people on Earth. ซึ่งดาวดวงอื่นเขาก็มีประชากรบนดาวของพวกเขาแตกต่างจากคนบนโลกมากๆ On just several planets I know of, and one that I came from, by the time a child is 10, they have the equivalent intelligence of a person on Earth with 10 PhDs. ซึ่งหลายๆดวงดาวที่สกอตเขาเองได้มีประสบการณ์แล้วก็จากดวงดาวที่เขาจากมานะคะอย่างเด็กอายุประมาณ10 ขวบอย่างเงี้ยเขามีใบปริญญาเหมือนด็อกเตอร์เทียบเท่าด็อกเตอร์ประมาณ10 ใบ They have photographic memories. They are telepathic. พวกเขามีความทรงจำที่เหมือนกับเขามองเป็นส่งกันเป็นรูปภาพนะคะแล้วก็สามารถจะสื่อสารกันด้วยทางจิต And so are all of you. จริงๆแล้วพวกเราก็ได้ทำได้เหมือนกัน There's only one thing in the way of you being able to be conscious of this. แต่เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเขาเรียกอะไรฮะมีสติอยู่กับตัวนะคือเข้าใจมีจิตสำนึกของพวกเรา It's not conscious fear. เราต้องมีจิตสำนึกอยู่กับตัวของพวกเราเองนะคะ It's a subconscious holographic program that is terrorizing and negative that was placed in people on Earth without their awareness. แต่ไอ้จิตใต้สำนึกซึ่งมันเป็นโปรแกรมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เก็บพวกเราให้อยู่ภายใต้ความกลัวแล้วก็เห็นแต่ภาพความทรมานที่พวกเราเคยมีประสบการณ์มาทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้
On normal worlds out in our galaxy, just in the physical universe alone, beings know how to leave their bodies, and they know they are not the bodies they run. ดวงดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยนะคะซึ่งมีกันมากมายเนี่ยเขารู้วิธีการที่เขาสามารถจะไปมีประสบการณ์ออกจากร่างกายเขาไปมีประสบการณ์ได้เลยนะคะ This work is not about mindless entertainment. งานนี้นะคะไม่ได้ทำไปเพื่อความบันเทิงนะคะ It's entertaining. The books are extraordinarily entertaining, but that's not why they're here. บอกว่าหนังสือจริงๆแล้วอ่านแล้วมันก็สนุกอะนะคะแต่ว่าได้จุดประสงค์ของจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันคือเป็นการเพื่อช่วยให้ทุกคนได้จดจำตัวเองได้นะคะไม่ได้เพื่อความบันเทิงใดๆเลย They are interdimensional portals. เราจะมีเขาเรียกว่า portal นะเป็นเขาเรียกอะไรฮะเชื่อมต่อประตูมิติเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ The only way anyone can know this truth for themselves is to experience it for themselves. ทุกคนจะรู้ตรงนี้ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ก็คือจากการที่มีประสบการณ์ตรง It's not important how much I know or what I know. It's important that what I can do can help you know it too. มันไม่สำคัญว่าอย่างสกอตเองเขาจะรู้มากแค่ไหนรู้อย่างไรแต่ความสำคัญคือเขาจะเอาสิ่งที่เขารู้เนี่ยมาทำให้มันช่วยให้คนอื่นๆเขาได้จดจำและตื่นรู้ได้ยังไง There is a primordial essence or sound behind all creation that was there before the lower worlds of time and space were built. เป็นเสียงแรกของเสียงต้นกำเนิดก่อนที่จะมีการสร้างสรรค์ lower worlds กัน It comes from the first half of the word human. เสียงนั้นก็คือมาจากเสียงครึ่งแรกของคำว่า human H-U, Hu. H-U นะคะที่ออกเสียงว่า Here is what it does. คือสิ่งที่ Hu ทำงานก็คือ First, let me explain. It is not native to this planet. Nobody on Earth ever invented it. คือในเสียง Hu นี้นะคะไม่มีคนบนโลกหรือมีใครบนดาวไหนประดิษฐ์ขึ้นมา It's designed to do one thing in a protected manner. เสียง Hu นี้นะคะก็คือถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเสียงที่คอยปกป้องทุกสิ่ง It's designed to help you go back home. เป็นเสียงที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้พวกเราได้กลับบ้านกลับสู่ต้นกำเนิด It doesn't mean we give up any responsibilities we have on Earth. It means we're aware of our purpose for existing. คือพวกเราจะต้องมีความรับผิดชอบในตัวของพวกเราเองนะคะแล้วก็รู้ถึงการดำรงอยู่ของพวกเราทุกคน One of the things that's the most difficult thing for an individual on Earth to remember สิ่งหนึ่งที่มันยากสำหรับคนบนโลกที่จะจดจำตัวเองได้ is their actual purpose for existing as a luminous spherical being. ก็คือจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของทุกคนเองนะคะในรูปแบบของการเป็นอัตมาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง Most people could never guess it in a million lifetimes. ซึ่งเรามีประสบการณ์กันเป็นล้านปี The answer to the great riddle and mystery of life, why we exist, is very simple. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่จริงๆแล้วนะมันก็คือง่ายๆ We exist to be conscious, trustworthy co-creators with the source behind and supporting all life. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ก็คือเรามีจิตสำนึกรู้ตัวตลอดเวลานะคะแล้วก็มีจิตสำนึกที่จะช่วยในการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วก็รู้คุณค่าของพระผู้สร้างนะคะแล้วก็ช่วยสร้างสรรค์ Not co-worshippers of that source, no. เราไม่ได้เป็นคนงานหรือเป็นคนอะไรกับพระผู้สร้างนะคะแต่เราเป็นผู้ร่วมสร้าง Respectful co-creators, yes. ก็คือการเคารพแล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์ค่ะ The reason for this is also simple. เหตุผลสำหรับเรื่องนี้ก็ง่ายๆก็คือ As a spherical, radiant energy being, an individual not made of matter, energy, space, and time, but something else, we are made of the same thing as the source, supreme being itself. ตัวของเราที่เป็นอัตมาตัวตนที่แท้จริงนะคะที่ไม่ได้สร้างจากพลังงานอะไรเลยแต่เป็น
I'm doing here, Ambassador Torellian and others, master teachers that we'll meet with shortly, they're here to help you help yourself to remember why you exist. เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะพวกเราจะได้พบกับ Ambassador Torellian แล้วก็ Master Being ต่างๆนะคะที่เขาจะมาช่วยพวกเราในการให้พวกเราได้จดจำตัวตนของเราได้ Here's the thing. นี่คือที่จะพูดต่อนะคะ What has not been happening in hundreds of billions of years is that individuals have not been returning across the void into the upper realities and going home. สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือเวลาเป็นร้อยพันล้านปีมาแล้วนะคะก็คือพวกเรา Atma นะตัวตนที่แท้จริงของพวกเราไม่เคยได้กลับบ้านกันเลยเพราะเรากลับบ้านกันไม่ถูกหลังจากที่เรามามีประสบการณ์กันที่ lower world. This takes place while your physical life goes through an ever more balancing and intelligent change. ตอนนี้นะคะเขาก็ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยสามารถจะจดจำตัวของเราเองได้กลับบ้านเองได้รู้ตัวขณะที่พวกเรายังมีร่างกายที่เป็นร่างกายทางกายภาพของพวกเราอยู่ You have no idea how familiar you all appear to be to me. จริงๆแล้วเราทุกคนก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับสกอตหรือกับทุกคนเลยนะคะ We've crossed paths many times before. พวกเราได้มาเจอกันหลายครั้งแล้วนะก่อนหน้านี้ When I said, if you believe you came from Earth, you would not be correct. I'm absolutely 100% telling you the truth. ถ้าเราเชื่อว่าเราเพิ่งมาเจอกันบนโลกนี้เนี่ยนะคะสกอตบอกได้เลยว่าเข้าใจผิด 100% เลยแล้วก็เข้าใจผิดหมดเลยแล้วก็เป็นความจริง 100% เลยว่าจริงๆแล้วเราเจอกันมาก่อนกี่ดวงดาวกี่อะไรที่เราเคยมีประสบการณ์กันมาพวกเราเคยเจอกันมาก่อนแล้ว Kindly understand this. ขอให้ทุกคนเข้าใจทำความเข้าใจเรื่องนี้ I have no ulterior or hidden motives for why I do what I'm doing on this planet. ซึ่งจุดประสงค์ของสกอตไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะคะในการที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำแล้วสิ่งที่เขามาอยู่บนโลกและทำสิ่งนี้ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอย่างอื่นเลย I'm quite beyond 100% dedicated to carrying out a certain mission to save people from Earth from destroying themselves. ซึ่งสกอตเองเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะก็คือมาช่วยพวกเราเต็มที่ 100% เลยในการที่มาช่วยชาวโลกไม่ให้เกิดการทำลายล้างดาวโลกของตัวเอง Fear is what drives most people's decision-making process. ความกลัวนั่นแหละค่ะที่ทำให้เราเจอกับปัญหาความสับสนวุ่นวาย I don't blame people on Earth for this. It was done to them without their consent. ซึ่งชาวโลกก็ไม่เขาเองสกอตเองก็ไม่ได้โทษคนบนโลกเลยนะคะเพราะเราทุกคนบนโลกก็คือถูกกระทำโดยที่ว่าเราไม่ได้มีการยอมรับหรือยอมให้ถูกกระทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว The beings that did this to everyone on this planet did this long before you were born in this lifetime. ซึ่งสิ่งที่พวกเราได้มีประสบการณ์ที่ถูกกระทำแบบนี้นะมันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้หลายชีวิตแล้ว Galactic Alliance personnel, which is part of a huge organization of spacefaring world systems, are very much aware of how backward troubled people are on Earth. ซึ่งในกลุ่มของกาแล็กติกเนี่ยนะคะเขารู้เข้าใจเรื่องราวต่างๆของคนบนโลกดีว่าที่จดจำอะไรไม่ได้นะคะแล้วเขาเองก็คือเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับฮิวเพื่อมาช่วยปลดปล่อยชาวโลก How that all came about goes back into ancient Galactic Alliance history. เรื่องนี้นะคะเราต้องกลับไปดูที่ประวัติศาสตร์ของกาแล็กติก Your history. แล้วก็ประวัติศาสตร์ของพวกเราเอง Remember I said that all the races represented on Earth never evolved on this planet? จำได้ไหมคะว่าทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนโลกนี้นะคะว่าเรามาจากดาวอื่นโลกอื่น And technically, I'll explain. Earth is one world with a dead moon that does not turn on its axis circling the planet.
อธิบายให้ฟังนะคะว่าโลกของเราก็คือเป็นโลกดาวโลกดวงหนึ่งซึ่งมีดวงจันทร์ดวงหนึ่งซึ่งไม่หมุนที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเองอยู่หมุนรอบๆโลกอยู่นะคะ Earth circles the sun in about 365 days. แล้วก็โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา365วัน One sun. 1 อาทิตย์ดวงเดียว The atmosphere of Earth does not allow all the negative stuff people think and feel and have done to each other since the Earth was capable of sustaining life. It doesn't let it leave the atmosphere. ในสนามพลังงานของโลกเราหรือบรรยากาศรอบๆโลกของเราเนี่ยนะคะจะบล็อกสนามพลังงานของคนบนโลกที่เราสร้างอะไรกันมาเรื่องลบๆฆ่าฟันการสงครามอะไรต่างๆเนี่ยสนามพลังงานตรงนี้จะกันไม่ให้สนามพลังงานที่เป็นลบทะลุออกไปยังชั้นบรรยากาศนอกโลกได้ This means that everything that's ever been done to plants and animals, people to each other, that has ever occurred in 65 million years since the big dinosaurs were made extinct is recorded in the atmosphere. นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนะพูดถึงตั้งแต่65 ล้านปีก่อนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปไม่ว่าคนสัตว์เราทำร้ายสัตว์ฆ่าสัตว์หรือเราฆ่ากันเองหรือทำอะไรสิ่งภัยต่างๆที่เกิดขึ้นถูกบันทึกไว้อยู่ในสนามพลังงานโลก You can send what people call a radio, massive, powerful radio signal out into space, but you can't send anything negative out there. เราบนโลกนะเราจะได้ยินที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเราส่งคลื่นวิทยุคลื่นนู่นคลื่นนี่ออกไปในชั้นบรรยากาศโลกแต่ไม่มีคลื่นอะไรที่เป็นพลังงานลบสามารถจะส่งออกไปทะลุชั้นบรรยากาศโลกได้เลย This is because all that black area that you see in a Hubble Space Telescope image, that little galaxies float in very far apart, is beyond belief in how vast it is. It's much more vast than billions of galaxies that float in it. เพราะว่าในชั้นบรรยากาศนอกโลกที่เราเห็นไปที่เห็นเป็นความมืดความเวิ้งว้างตรงนั้นแหละเป็นสนามพลังงานนะคะของพระผู้สร้างมันจะไม่มีสนามพลังงานของความเชื่อของความเป็นลบของการทำร้ายร่างกายดังนั้นพลังงานที่มันเป็นลบไม่สามารถจะส่งทะลุเข้าไปยังสนามพลังงานของจักรวาลตรงนั้นได้ It only appears black in Hubble Space Telescope pictures because of the limits of human eyes on Earth. They can't see into a higher frequency. การที่เราเห็นจักรวาลเห็นเป็นความดำมืดเนี่ยนะคะเพราะว่านั่นคือขอบเขตความสามารถของตาเนื้อของเราที่เห็นขอบเขตคือเรามีข้อจำกัดของตาเนื้อที่สามารถจะมองพวกพลังงานต่างๆได้นะคะ So it appears black. โดยทำให้พวกเราเห็นเป็นสีดำ But to you, when you're out of your body operating as this spherical atma, it appears like a white golden light everywhere. แต่ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตัวตนที่แท้จริงหรืออัตมาของเราจะเห็นพลังงานสีดำที่เราเห็นจะเป็นพลังงานสีขาวประกายทองสว่างไสวเต็มไปทั่ว That same white and golden light is behind the oxygen in the blue sky of the atmosphere too. เห็นแม้แต่ว่าเราเห็นเป็นท้องฟ้าที่เป็นสีฟ้านะคะเบื้องหลังท้องฟ้าอะไรต่างๆที่เราเห็นก็เป็นพลังงานแสงสีขาวประกายทองที่สว่างไสว It is non-nuclear, non-atomic. It's not DNA. It's not made of atoms or neutrons or protons or electrons. It is the energy behind all that. พลังงานทั้งหมดที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นอิเล็กตรอนอะตอมโปรตอนหรืออะไรต่างๆที่เราเรียนกันทางวิทยาศาสตร์ของโลกเลยแต่เป็นพลังงานของพระผู้สร้างเลย You, the real you, is comprised of this same energy individualized. ซึ่งพวกเราหมายถึงตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานนี้ This one you once all knew very well long ago. สิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเรารู้กันมาแล้วเมื่อนานมากๆมาแล้ว Don't beat yourself up because you can't remember. This was done to you without your permission. จริงๆแล้วนะยังไม่ต้องไปโทษอะไรตัวเองนะคะเราแค่ตอนนี้อนุญาตให้ตัวเองได้จดจำได้เรียนรู้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง That black area out there that goes through multiple levels of other dimensions,
is what people call divine spirit without knowing what it is. พลังงานตรงนี้นะคะก็คือเป็นพลังงานที่มีอยู่หลายๆมิติเลยนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่เราบนโลกเรียกว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้างหรือพลังงานของพระเจ้า The universal sound, when you learn how to hear it, that emanates from that black area that isn't black out in space sounds like rumbling thunder, but it's not frightening. คือถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องเสียงของจักรวาลเนี่ยนะคะในความเวิ้งว้างในความมืดที่เราเห็นเนี่ยมันจะได้ยินเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องฮัมตลอดเวลานะคะแต่ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวนะ That rumbling thunder connects to what people call the emotional or astral plane, next major division up, where it sounds like the water crashing on an ocean beach. ซึ่งเสียงเหมือนกับเสียงเป็นฟ้าร้องเนี่ยนะคะก็จะเป็นเสียงที่เชื่อมต่อไปกับเสียงของอีกมิติหนึ่งก็คือเป็นเสียงของอารมณ์ความรู้สึกนะคะแล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงน้ำไหล These different realities are accessed. You can travel to them when you know what the sounds are. เราสามารถจะเดินทางไปยังมิติต่างๆเหล่านี้ได้ถ้าเราสามารถแยกแยะเสียงของแต่ละมิติว่าเขาเป็นเสียงอะไรใช้ความถี่แบบไหน Each person is running more than one type of genetic body right now on different planes and they don't even know it. เราทุกคนเนี่ยนะคะเรามีร่างกายที่เขาเรียกอะไรควบคุมร่างกายอีก5ร่างกายที่ใช้ genetics หรือ DNA ต่างกันในอีก5ระดับ But they once did. ซึ่งพวกเรามีร่างกายกันแบบนี้มาตลอดกันอยู่แล้วนะคะ The first half of the word human is not really part of a spoken word. เสียงครึ่งแรกของคำว่า human เนี่ยนะคะก็คือเสียง hu นะคะ It sets up a vibration through the pineal gland in the center of the brain to make a connection to that one energy that supports the entire multidimensional creation. ซึ่งเสียงครึ่งแรกของคำว่า hu เนี่ยก็คือจะเขาเรียกไปกระตุ้นไปเปิดให้ต่อม pineal gland ของเรานะคะมีการสั่นสะเทือนเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่สูงขึ้นไป There are certain groups that teach or share about the hue, but they didn't invent it. They can't patent it. They do not own it. They cannot possess it. มีบางกลุ่มบนโลกของเรานะคะที่เขาได้มีการสอนมีการนำเรื่องของเสียงของฮิวมาให้คนบนโลกได้รู้จักนะคะแต่ว่าไม่มีใครบนโลกนี้ที่เป็นเจ้าของหรือเป็นคนที่ประดิษฐ์เสียงนี้ขึ้นมา That first sound is older than the entire multidimensional creation of the lower dimensions of time and space. เสียงฮิวนี้นะคะเป็นเสียงที่อยู่ในทุกมิติที่อยู่ที่ lower worlds เลยนะคะ Each one of you is comprised of the same energy that comes from a reality far, far beyond the void. ซึ่งพวกเราเองทุกคนก็มีพลังงานเหมือนกับเสียงฮิวเสียงต้นกำเนิดเนี่ยซึ่งต้นกำเนิดที่มันมาจากมิติที่อยู่สูงมากเลย When we travel on journeys beyond the void, you cannot take ego with you or any physical body or form. เวลาที่เราออกเดินทางแล้วเราข้ามไปสู่เราเรียกว่าเหนือ void หรือดินแดนนิพพานขึ้นไปเนี่ยนะคะเราไม่สามารถเอาอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นลบติดพวกเราไปได้เลย The physical body made of a molecular time rate of matter for this dimension goes into the trance state we call sleep. ร่างกายของพวกเรานะคะที่สร้างมาจากสสารและมีเรื่องของระยะทางและการเวลาเนี่ยนะคะเวลาเราออกเดินทางกันเราจะเข้าสู่ภาวะที่เราเรียกว่าภาวะสมาธินะคะ And all of you are experts at putting that body to sleep every night, right? ซึ่งพวกเราทุกคนมีความชำนาญในการทำให้ร่างกายนี้หลับทุกคืนอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ But you're not taught growing up what it is you're doing. แต่ว่าพวกเราไม่เคยถูกสอนกันเลยว่าเราทำแบบนี้เราทำไปทำไมเราทำเพื่ออะไร If you don't know and can't remember what you are that is not and has never been a physical body, then you can't very well travel beyond Earth, can you? ถ้าเราไม่เคยถูกฝึกหรือถูกเรียนรู้มาว่า
เราไม่ใช่ร่างกายที่แท้ร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราถ้าเราไม่ได้ถูกฝึกถูกสอนมานะคะเราก็จะไม่สามารถเดินทางไปยังมิติอื่นๆได้ Most people on this planet are brought up to imagine a good life for themselves and their loved ones and fear the present and the future at the same time. คนบนโลกเราเนี่ยสามารถจะใช้จินตนาการทั้งคิดสิ่งที่ดีๆได้แต่ขณะเดียวกันก็คิดถึงเรื่องของความกลัวความกังวลคิดไปพร้อมๆกันได้เลย This means they're putting out imagination into this omnipresent living power to create for them both opposites. หมายความว่าเวลาที่เราคิดบวกและลบพร้อมๆกันเรากำลังส่งสนามพลังงานของความคิดบวกและลบไปยังสนามพลังงานของพระผู้สร้าง The one omnipresent living power behind all creation is a co-creator with you. พลังงานของพระผู้สร้างก็จะร่วมสร้างสรรค์กับพลังงานความคิดของเรา It's unbiased and unprejudiced. It will create hell for you and heaven for you if you create both in your imagination. คือไม่ว่าเราจะจินตนาการยังไงนะจินตนาการบวกและลบถ้าเราจินตนาการถึงสวรรค์หมายถึงว่าความสุขเราก็ได้ความสุขจินตนาการถึงความนรกหรือปัญหาต่างๆเราก็จะได้สิ่งนั้นเหมือนกัน This is why it's extremely important that people, when they start to awaken real hidden truth, begin to understand how to utilize the creative imagination properly. นี่คือความสำคัญที่สุดเลยความสำคัญจำเป็นมากๆเลยนะคะที่พวกเราที่มาในเรื่องของการตื่นรู้ควรจะใช้จินตนาการอย่างระมัดระวังและเข้าใจการใช้จินตนาการอย่างสร้างสรรค์ Vast hosts of beings, human and others, out among the stars just in this one galaxy, understand and grow up surrounded by people who understand that they're meant to only imagine constructive, uplifting things for all life. คือบีอิงต่างๆที่เขาอยู่ที่ในแค่จักรวาลของเราจักรวาลเดียวเนี่ยนะคะซึ่งมีจำนวนมากมายมหาศาลเขาเข้าใจความจริงหรือหลักการต่างๆเหล่านี้ดีนะคะว่าเรามีหน้าที่ช่วยกันในการจินตนาการเพื่อสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งเพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งกันแบบไหน What people call karma, in terms of physics, is stated as a basic law of physical universe. คำว่ากรรมเนี่ยนะคะสำหรับคนที่อยู่ทางร่างกายทางเหนือเนี่ยนะคะมันก็เป็นพลังงานที่ผูกติดกับเขาเรียกว่ากฎของฟิสิกส์ทางกายภาพค่ะ And it goes like this: every action creates an equal and opposite reaction. ก็คือทุกการกระทำนะคะเราที่ส่งออกไปเราก็ได้รับผลจากการกระทำนั้น This is true of thoughts and emotional feelings as well. มันก็เป็นความจริงก็คือมันใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดหรือคำพูดนะคะก็ได้รับผลเดียวกัน We can measure thoughts in microvoltages on an oscilloscope. คือถ้าความคิดเนี่ยนะคะเราไปแปลงเป็นค่าโวลต์เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นพลังงาน In fact, you can measure them at a distance from the brain putting them out. จริงๆแล้วมันสามารถจะวัดค่าได้นะคะเวลาที่มันส่งความคิดออกไปเนี่ยเราใช้เป็นคลื่นใช้เป็นตัววัดคลื่นตรงนี้ All emotion comes off a next major dimension called the astral plane, next one up from the physical. แล้วในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็คือถูกส่งมาอย่างเราเรียกว่าอีกมิติหนึ่งก็คือที่เป็น astral plane. Unlike the physical plane, all matter is moved through emotion there. ต่างจากโลกทางกายภาพของเราเพราะว่าการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนไหวของการมีชีวิตอยู่ที่ astral plane ก็คือใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ In the next division, causal, all matter is moved through cause and effect. It's almost instant. แล้วก็ถัดขึ้นไปนะคะเป็นมิติที่อยู่สูงขึ้นไปนั่นคือเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทำอะไรได้อย่างนั้นเราเรียกว่า cause and effect นะคะก็อยู่มาจากdimension นั้น In the next division, what people call the mental plane, thought instantly manifests anything.
แล้วอีกมิติหนึ่งที่สูงขึ้นไปก็คือเป็นมิติที่เราใช้ความคิดเรา manifest จากความคิดนะคะคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นทันที Obviously, you have to be very careful what you think about there. ดังนั้นเลยต้องมีความระมัดระวังอย่างมากๆเลยนะคะใน mental plane เขาคิดอะไรได้เดี๋ยวนั้นทันที Above that is what's called the etheric. It's a thin sheath of pure energy with a little negativity in it. แล้วถัดขึ้นไปจากที่ mental plane นะคะเราก็เรียกว่าเป็น etheric plane นะคะก็เป็นพลังงานที่ยิ่งสูงแล้วก็ยิ่งเบาบางมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเพลนนี้นะในมิตินี้นะคะก็ยังมีความเป็นโลกอยู่เล็กๆจางๆอยู่นะคะ Its purpose for existing is to inspire you running that body to hang it up on a hanger and leap across the void and go back to the Atma plane, first major division above the void. คือการที่พวกเรามีร่างกายตามมิติต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะให้เราก็คือเรายังมีร่างกายมีประสบการณ์ของเราไปแต่เราสามารถที่จะกลับไปข้ามวอยหรือข้ามดินแดนนิพพานนั้นกลับไปสู่ต้นกำเนิดได้คือกลับไปที่มิติที่5ก่อนนะคะ This is not about doing this in the infinite future someday. มันไม่ใช่เป็นเรื่องของว่าเรื่องที่อนาคตจะเกิดขึ้นในวันหนึ่งนะคะ It is taking place right now. เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้เวลานี้ Even if you're not aware of it, you have a body you're running on the etheric plane right now. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้หรอกนะว่าเรามีบอดี้อะไรบ้างแต่ขอให้รู้ว่าเราเองตอนนี้ทุกคนนะก็มีบอดี้อยู่ที่ etheric plane นะ Atma เราก็ควบคุมร่างกายนั้นอยู่ The pure hue, the first sound, moves behind all these dimensions and supports them. It's one power, it's omnipresent, it's everywhere, and it is intelligent. แล้วก็มีพลังงานก็คือเป็นพลังงานของฮิวนี่แหละค่ะที่ซัพพอร์ตให้ทุกดิเมนชันเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยให้สามารถจะมีแต่ละคนมีประสบการณ์อย่างตามในมิติต่างๆเหล่านั้นได้ When I do this, I'm connecting to Ambassador Torellian, Satnam, who is the master teacher, let's say, of the Atma plane above the void. Means true name. ตอนที่สกอตส่งคิวออกไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับ Ambassador Torellian แล้วก็ติดเชื่อมต่อกับ Master Satnam ซึ่งเป็น Master ที่อยู่เหนือดินแดนนิพพานก็คืออยู่ที่ Upper World ขึ้นไปนะคะแล้วก็Satnam แปลว่า True Name นะคะ Every body that's manifested as a different race on Earth evolved out in the galaxy on other worlds, whole star systems that are just Japanese-like, or just African-American-like, or just Thai-like, or Japan-like, or Chinese-like, or Caucasian. They come from whole star systems that evolved long, long ago out among the stars. All life on this planet was brought here. ในเผ่าพันธุ์ต่างๆบนดวงดาวต่างๆเนี่ยนะคะเราต่างก็มา manifest กันนะว่าเราจะมีลักษณะหน้าตาเผ่าพันธุ์แบบไหนยังไงซึ่งเผ่าพันธุ์ของคนบนโลกไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นคนไทยคนจีนคนฝรั่งคนอะไรเนี่ยเราทุกคนต่างมาจากดาวดวงอื่นนะคะที่เรา manifest มาจากดาวดวงอื่นแล้วเราก็มาอาศัยอยู่บนดาวโลกดวงนี้โดยที่เราไม่ได้วิวัฒน์มาจากดาวโลกใบนี้ It did not evolve here. เราไม่ได้วิวัฒน์มาจากที่นี่นะคะ Human beings are one of the oldest spacefaring races in creation. เรามากันจากหลากหลายสายพันธุ์ในการร่วมสร้างสรรค์นะคะ And people living on Earth today have been almost entirely made to forget all of it. แล้วคนบนโลกเกือบทั้งนั้นเลยนะคะที่เราลืมเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ลืมไปเกือบหมดเลยลืมไปทั้งหมดเลย When government officials and religious leaders make decisions based on fear, which they're all doing, those are incorrect decisions, and the result can only be destructive. เวลาผู้นำรัฐบาลโลกนะคะหรือผู้นำโลกหรือว่าผู้นำศาสนาต่างๆเหล่านี้เขาใช้เรื่องของความกลัวเป็นการควบคุมในการปกครองโลก
The few tyrants that have been in bases in classified military industrial complexes on this planet since World War II are no longer on this planet. สำหรับไทยแลนด์บางเผ่าพันธุ์นะคะที่เขาใช้ควบคุมเหล่ากองกำลังทหารของโลกหมายถึงว่าของถังคลาสสิฟายของโลกเราเนี่ยนะคะที่ทำให้เกิดความเสียหายปัญหาต่างๆเนี่ยตอนนี้คือได้ถูกนำออกไปจากโลกของเราไปแล้ว The little gray guys that used to abduct people 25 years ago are no longer in our solar system. แล้วก็เผ่าพันธุ์เกรย์นะคะตัวเล็กๆเนี่ยที่เคยจับคนไปทดลองที่เราได้ข่าวกันเนี่ยนะคะถูกเอาออกจากโลกเราไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว The most people in the UFO and extraterrestrial and disclosure communities on this planet, as small in number as they are working 25 years in the past. They are not up at present time yet. คือเราจะได้เห็นข่าวว่าของกลุ่มคนที่เป็น UFO หรือกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะเขาก็มีการทำงานตรงนี้เปิดเผยมาอะไรเรื่อง25 ปีแล้วเนี่ยแต่ต่างคนต่างก็ทำกันไป Threats from outside of this planet that snuck into this planet, like giving German scientists how to build nuclear weapons they didn't earn, are no longer in our solar system. คือความกลัวจากต่างนอกโลกของเรานะคะไม่ว่าเป็นเรื่องของต่างดาวต่างมิติเรื่องสงครามอากาศเรื่องอะไรระเบิดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วนะคะบนโลกของเรานะคะไม่ต้องกลัวนะคะ Now here's what you need to understand. It's so important for you to know this. นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะต้องเข้าใจแล้วก็รู้นะคะ Each one of you have had more lives out among the stars and other dimensions than you've ever had on Earth, even if you've lived 10,000 lives here. เราทุกคนเนี่ยนะคะอยู่กันบนที่ดาวอื่นโลกอื่นแล้วก็มีชีวิตกันอยู่มานานมากๆแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะติดอยู่โลกนี้มีชีวิตอยู่กันเป็นกี่หมื่นปีแล้วก็ตามแต่เราก็มีชีวิตกันมาอยู่ที่ดาวอื่นก่อนหน้านี้ The only history taught in schools on this planet, unfortunately, are about tyrant cultures. ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนหนังสือกันที่โรงเรียนบนโลกใบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับไทยแลนด์ Aztec, Mayan, cut your hearts out, sacrifice you to the priests. Come on, Perry. ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูชายันหรืออะไรประมาณแบบนี้ Sumerian predates Egyptian. It was a reptilian mining colony. They were removed long ago. ไม่ว่าจะเป็นสมัยของซูเมเรียนหรืออียิปต์เรื่องของการบูชายันต่างๆเหล่านี้มันเป็นวัฒนธรรมของไทยแลนด์ที่ถูกสอนกันมาบนโลกของเราซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ผิดนะคะ Egyptians and pharaohs, tyrants, killers. อียิปต์คนอียิปต์หรือฟาโรห์อะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นไทยแลนด์นะคะก็คือเป็นเรื่องของการฆ่ากันอะไรกัน Rome, same thing. สมัยโรมก็เหมือนกัน No one's taught the actual true history of this planet that goes back 65 million years to the time the big dinosaurs were made extinct. ไม่มีใครสอนประวัติศาสตร์โลกเลยก่อน 65 ล้านปีที่ไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราบ้าง Each one of you carries the awareness of this in yourself on a subconscious level. ซึ่งเราทุกคนมีความรู้ความทรงจำตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ในตัวของพวกอยู่ในอัตมาตัวตนของพวกเรานะ It is not something you need to find out from someone else out in the world someday who can give it to you on a golden platter. No. จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาจากใครก็แล้วจากใครก็ตามที่เขาบอกว่าจะช่วยเราทำให้เราจดจำอะไรตรงนี้ได้นะไม่จำเป็นไม่ใช่ There's no amount of money in the universe that you can pay to get this delivered to you. แล้วก็ไม่มีเงินจำนวนไหนที่คุณจะไปจ่ายแล้วให้ใครเอาความจริงตรงนี้มาบอกของคุณได้ It's already in you. เพราะมันอยู่ในตัวคุณเองทุกคน
Not in the brain you grew up with, no. ไม่ได้อยู่ในสมองนะคะ In the Atma that you are running that brain and body, that nervous system. แต่อยู่ที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราที่เป็นคนที่มาควบคุมและรันสมองของเราอีกทีหนึ่ง The most advanced races out among the stars that you have been deprived knowing exist for 70 years is changing. It's beginning to be revealed. ตอนนี้นะคะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะที่ถูกปกปิดเอาไว้มันจะได้รับการเปิดเผยขึ้นมาแล้วนะคะ Because if it isn't, Earth people will not survive. ถ้าไม่มีการกระทำแบบนี้คนบนโลกจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ And it wouldn't be the first time in the real history of this planet. แล้วมันก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กาแล็กติกเลย Fortunately, we are not now, nor have we ever been alone in the universe. ก็คือจะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกในการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลของพวกเราครั้งนี้นะคะ When we go on these journeys, we're about to go on one. They take place outside the atmosphere of this planet for a reason. เราจะออกไปนอกบรรยากาศโลกของเรานะคะเพื่อออกไปจากสนามพลังงานโลกคือมันมีเหตุผลในการที่เราต้องออกเดินทางกันแบบนี้ It'd be a waste of time for me to try to guide all of you into this greater awareness, running around in all the negative stuff that's recorded in the atmosphere of Earth. เพราะว่าเราจะมีการนำทุกคนออกจากสนามพลังงานโลกของโลกที่มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆของประวัติศาสตร์ของโลกเราเนี่ยให้ทุกคนออกมาอยู่บรรยากาศตรงนี้ Although you've not been taught this on this planet, you are capable of putting the body to sleep, which is just a trance state. You do to it every night, and you're capable of going on journeys to remember who you are. ในการทำแบบนี้นะคะเราทุกคนมีความสามารถในการทำให้ร่างกายเราหลับอยู่แล้วในตอนกลางคืนทุกคืนนะคะแล้วก็ออกเจอร์นี่เพื่อไปเดินทางมีประสบการณ์ต่างๆได้ The beings we work with can speak any language. บีอิงที่เราทำงานด้วยนะคะก็สามารถพูดได้ทุกภาษา When you're outside of Earth, operating outside of your body as your true self, you can understand any language. เวลาที่เราลอยออกไปเหนือชั้นบรรยากาศของโลกแล้วตัวเราเองก็เหมือนกันเราก็สามารถจะเข้าใจได้ทุกภาษา So guides you will meet when you're out of your body every night, and when you put it to sleep, will speak to you in Thai. นั่นก็หมายความว่าเวลาที่พวกเราหลับกันนะคะตอนกลางคืนนะเวลาที่มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆเข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็มาช่วยมาพูดกับพวกเราเป็นภาษาไทย And make no mistake, they'll also speak to you telepathically. แล้วก็ในการสื่อสารในคุยกันนะคะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยเพราะว่าเป็นการสื่อสารกันทางจิตด้วย Which is what I'm doing with all of you now. แล้วก็เป็นสิ่งที่สกอตกำลังทำกับสื่อสารทางจิตกับพวกเราทุกคน Every one of you. ทุกคนเลยในที่นี้ The true form of communication between beings that collectively make up the Supreme Being, made of the same thing, is telepathy. It's not psychic, it's not occult. การสื่อสารจากตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนเราใช้การสื่อสารกันทางจิตนะคะไม่ได้เป็นการสื่อสารเหมือนเป็นคำทำนายทายทักอะไรอย่างนั้นนะคะ It's done through the pure first sound or hue, and no negative nature or being or technology can even get close to it when we're doing it. ซึ่งการสื่อสารทางจิตเนี่ยเราเป็นการสื่อสารโดยผ่านทางสนามพลังโดยผ่านพลังงานของพระผู้สร้างแล้วในสนามพลังงานของพระผู้สร้างไม่มีพลังงานลบอยู่เลยดังนั้นการสื่อสารมันจะเป็นตรงกันได้100% เลยนะคะ The true core of our being, which is spherical, is identical to the true core of the Supreme Being, what people call God, but they don't know what it is. ในอัตมาตัวตนที่แท้จริงของเรามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแกนพลังงานของเราแต่ละคนนั่นคือเป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วไอ้ตรงแกนกลางที่เป็นสีทองขาวๆเนี่ยนะคะก็เป็นแกนกลางเดียวกับของพระผู้สร้างเลยนะคะ When we connect directly through the hue to the source behind all life, we have access to the genius that is the entire multidimensional creation. เมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างแล้วเราเป็นการเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างโดยตรงนั่นหมายความว่าการคอนเนคหรือการเชื่อมต่อกับความเป็นอัจฉริยะที่พวกเราก็สามารถมีได้เป็นได้เลย
If I ask each one of you this question, I wonder what your reply would be. Here it is. How old are you? ถ้าสกอตจะถามพวกเราทุกคนนะคะลองคิดดูนะว่าแต่เราพวกเราทุกคนอายุกันเท่าไหร่แล้ว I don't mean your physical body or this lifetime. How old are you? ไม่ได้หมายถึงว่าร่างกายที่เป็นทางกายเนื้อของเราตอนนี้นะอยู่ในโลกใบนี้นะคะอายุจริงๆของพวกเราทุกคนอายุเท่าไหร่แล้ว If you are spherical in shape, we call it soul on earth sometimes, and it's not made of matter, energy, space, and time, but it is a living energy that isn't part of space and time. It is not bound by the laws of space and time. Get that? พวกเราจริงๆแล้วก็คือเป็นพลังงานนะคะก็คือเรามีลักษณะเป็นกลมๆนะคะไม่ได้สร้างจากสสารหรือมวลสารอะไรใดๆเลยแล้วเราทุกคนก็สามารถจะไปได้ทุกๆมิติเลยนะคะ And neither are we, unless we have been misdirected to incorrectly believe we're limited. นั่นแหละคือตัวตนของเราก็คือเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนอกจากว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อหรือเข้าใจผิดว่าเราแตกต่างจากสนามพลังงานของพระผู้สร้าง It's like this. You tell the source behind all life, this omnipresent power, this you, that you want freedom for yourself and your family. You want to remember. And at the same time, you say, I'm afraid to know the source behind all life. I'm not worthy. Can't do it. I'm not smart enough. And it grounds the energy to the earth. ยกตัวอย่างเลยนะคะสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากจะกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงเราอยากเชื่อมต่อพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะเรารู้ว่าเราเป็นพระผู้สร้างเป็นสนามพลังงานเป็นยังไงขณะเดียวกันเราบอกว่าเรากลัวการเชื่อมต่อการติดต่อกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างถ้าเราส่งความคิดแบบนี้ออกไปพร้อมๆกันเลยเนี่ยการสิ่งที่เรา manifest ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะดึงเรากลับมายังโลกใบนี้ We are capable of traveling through time and space or beyond time and space or direct projecting to any location in the multidimensional creation. เราทุกคนสามารถจะเดินทางข้ามทะลุมิติคือข้ามทางประตูมิติก็ได้หรือจะเดินทางตรงโดยไม่ต้องผ่านประตูมิติก็ได้อันนี้คือพวกเรามีความสามารถทำแบบนี้ได้ทุกคน Our job is to remember or awaken this long lost consciousness and in the process be uplifting vehicles for all life. ความสามารถต่างๆของเราพวกนี้นะคะเราลืมมันไปแล้วนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะเข้ามาเชื่อมต่อเพื่อจดจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อีกครั้งหนึ่ง When we do things this way correctly, when we recover the higher faculties we were made to forget, the recovery is permanent. เมื่อเราต้องการมีการจดจำตัวตนที่แท้จริงได้และทำอย่างถูกต้องรู้วิธีการที่จะทำนะคะเราก็จะสามารถกลับไปเป็นตัวตนของพวกเราได้แล้วกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราได้อย่างถาวร If you are an Atma made of an energy that's not space and time, and you come and existed and live in a place beyond space and time, then how old are you? ทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นพลังงานนะคะที่สามารถจะเดินทางไปทะลุมิติอะไรก็ได้แล้วเป็นพลังงานที่เหนือจากสนามที่เหนือจากพลังงานของการระยะทางและการเวลาแต่เราพวกเราก็สามารถมีชีวิตมีร่างกายอยู่ตามมิติต่างๆได้ถามว่าพวกเราอายุเท่าไหร่แล้ว Older than time and space and galaxies and worlds. พวกเราอายุมากกว่าระยะทางและการเวลาอายุมากกว่ากาแล็กซี่นะคะอายุมากกว่าดวงดาว This also means that on some level, even if you don't remember it, we're responsible for creating the havoc that exists on Earth and in the lower worlds. And it's up to us to return home to correct this. ถึงแม้ว่าเราจะจำกันไม่ได้นะคะแต่ก็ขอให้รู้ว่าพวกเราเองนั่นแหละเป็นผู้ที่ร่วมสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา lower world อะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะต้องมีการกลับบ้าน The true purpose for a being is to gather experience in all these lives and these planes and then one day return to the source to share new insights about how to fix this stuff. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่นะคะเราก็จะนำประสบการณ์ของการดำรงอยู่
Each individual holds a special, unique individual key to this process. ทุกคนเองถือกุญแจสำคัญของตัวเองนะคะในขั้นตอนกระบวนการนี้ One thing that I'm sharing with you that I know and have learned in traveling into the upper regions beyond the void is simple. ก็คือสิ่งหนึ่งที่สกอตก็จะมาแชร์มานำให้พวกเรานะคะก็คือว่าการที่พาพวกเราขึ้นไปอย่างที่ upper world นะคะเหนือ void ขึ้นไป If we want absolute freedom and enlightenment, we have to accept absolute responsibility that goes with it. ถ้าเราต้องการตื่นรู้และการจดจำตัวเองได้นะคะเราก็ต้องมีการรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้ดำเนินกันมาแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์นะคะ This is the hardest thing for people on earth to understand, that this is required. นี่เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับคนบนโลกจะเข้าใจแต่เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำ Every individual is capable of doing it, they just don't believe it. They have fear and doubt surrounding it. จริงๆแล้วทุกคนมีความสามารถในการทำได้แต่ที่ทำไม่ได้ก็คือเพราะเรามีความสงสัยมีความกลัวอยู่ That fear and doubt is completely artificial. ความกลัวและความสงสัยนะคะพูดถึงแล้วมันก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา It is not a real human emotion, fear. มันไม่ได้เป็นอารมณ์จริงๆนะคะของการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา Isn't it pretty silly that everybody indulges in it every moment of every day, practically all over the world? จริงๆแล้วอารมณ์ความรู้สึกความสงสัยต่างๆเนี่ยนะคะมันมีเฉพาะของคนบนโลกเท่านั้นอินเทอร์เน็ตโปรเซสของเนี่ย The whole point of all of this is to get across to everyone here that they have the potential and the capability to remember who they are. ในทั้งหมดที่เราพูดถึงมาเนี่ยนะคะก็อยากบอกให้ทุกคนว่าทุกคนมีความสามารถที่จะจดจำตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อีกครั้งหนึ่ง The first key to achieving this is to start working with the hue. กุญแจหลักเลยนะที่ทำให้ทุกคนสามารถจะประสบความสำเร็จในการกลับบ้านหรือในการทำงานร่วมกันตรงนี้ได้นะคะก็คือการเชื่อมต่อกับฮิว And because that will provide, one way or another, awakening direct experience. การทำงานการเริ่มต้นแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นการที่ทำให้เราเริ่มได้มีประสบการณ์ตรง It cannot be given to you on a golden platter while you sit on your rear end and do nothing. Can you say again the internet? It cannot be given to anyone on a golden platter while they sit on their rear end and do nothing. คือไม่ต้องคือเราทุกคนจะต้องมีการลงมือทำเองนะคะถ้าคิดว่าจู่ๆใครจะเอาความสามารถใส่พานมาถวายเราคืนมาไม่ต้องหวังเลยนะคะเราต้องทำด้วยตัวเราเอง The simplest technique there is to recover who you are is you. It is the only true pure prayer. It has no motivations of selfishness. Just a minute. It has no motivations of selfishness. It is motivated to create new ways of doing things for the good of all life. เทคนิคง่ายๆเลยนะคะที่ทำให้เราจดจำตัวเองได้ก็คือว่าการส่งฮิวนะคะในเวลาและการส่งฮิวไปเราก็ส่งออกไปเลยเราจะไม่มีความเห็นแก่ตัวหรือภาวะอารมณ์ลบใดๆเลยนะคะ This book wasn't written for me to be famous or rich or any of that. That's fine. But that's not why it's here. หนังสือเล่มนี้นะคะไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อชื่อเสียงหรือเงินทองนะคะไม่ได้นั่นคือจุดประสงค์ It is extremely entertaining, incredibly adventuresome,
hidden truth revealing, but it's not here to be mindlessly entertaining. Can't hear you. มากมายเลยนะคะแต่จุดประสงค์จริงๆนะไม่ได้เพื่อออกการเอนเตอร์เทนน้องคะรู้สึกว่าเน็ตไม่ค่อยเสถียรเลยช่วยดูให้นิดนึง Something's breaking up a little bit there, Perry. Can you hear me? Yes, I told you stop here. Yes, I can hear you. Okay. When we go on these journeys, and you have a guide for now in me and others that I work with who are not from this planet, your responsibility is to do the techniques in the back of this book to open close the doors of awareness. สกอตเองเขาจะพาเราออกเจอร์นี่นะคะแล้วก็จะมีเพื่อนต่างมิติของเราจะพาออกเจอร์นี่ด้วยซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็สามารถจะใช้เทคนิคที่อยู่ด้านหลังของหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นตัวช่วยให้พวกเราเนี่ยเริ่มมีการจดจำแล้วก็มีประสบการณ์ตรงของพวกเราได้เนาะ This is why we are now starting the process. It has begun to translate this book from English into the Thai language. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเริ่มมีการได้มีการเริ่มต้นนะคะเพื่อหนังสือเล่มนี้นะแปลเป็นภาษาไทย I hired the right company and they've begun the process. Perry's going to help in reviewing it. It's being translated into Thai right now. ก็เดี๋ยวเราได้มีการอย่างที่แพรรี่บอกนะคะได้มีการว่าจ้างบริษัทเนี่ยช่วยแปลหนังสือแล้วเดี๋ยวมีแพรรี่เนี่ยจะเข้าไป It's the first book being done in another language. แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะแปลเป็นภาษาอื่นนะคะ It's really to honor the Thai people who have been quite good fans of this work and because they were willing to donate to get it done. แล้วบอกว่าคนไทยเองก็เป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นแฟนคลับชั้นยอดเลยนะคะก็คือได้ช่วยกันร่วมด้วยเพื่อทำให้หนังสือเล่มนี้แปลเป็นภาษาไทยได้สำเร็จ So we also plan to translate this book because it is a key for what's going on out in space right now that you don't know about and you should know about it. แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะก็คือจะเป็นแปลเป็นภาษาอื่นด้วยนะก็เป็นกุญแจหลักที่จะทำให้คนบนโลกเองหรือคนไทยเองเนี่ยได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นอกโลกของเราบ้าง This is a Galactic Alliance Emerald Star cruiser in the ice rings that make up the rings of the planet Saturn in our solar system. นี่คือยานแม่นะคะที่อยู่ที่ดาวเสาร์ของพวกเรานะคะ It's cylindrical, a mile long. ยาวประมาณ1 ไมล์กว่านะคะแล้วก็เป็นรูปเนี่ยค่ะคล้ายๆซิก้า These are current scout craft with 3 semi-spheric pods underneath that people have seen in the atmosphere of Earth from time to time. แล้วที่เราเห็นเล็กๆนั่นก็คือเป็นยานลูกนะซึ่งคนบนโลกเห็นนะเป็นระยะและเวลาที่เราเห็นข่าวกันว่าคนตรงนั้นตรงนี้เจอยานบินก็คือเจอยานแบบนี้นะคะ This is permanently stationed for now in our solar system to protect us from ourselves. ซึ่งยานแม่ก็คืออยู่ประจำที่ดาวเสาร์ตอนนี้นะคะก็คือเป็นยานที่ช่วยดูแลโลกของพวกเราจากข้างนอกโลก This is the planet Saturn. This is that black area with billions of stars we talk about and see in space images. ก็ที่เห็นความมืดที่เราพูดถึงพลังงานเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ความดำมืดแต่ไม่ใช่ความดำแต่เป็นพลังงานแสงสีขาวประกายทอง These planets and moons and suns and stars are all round. Ask yourself why they are round. โลกดวงจันทร์พระอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นทรงกลมควรจะถามตัวเองนะคะว่าทำไมลักษณะต่างๆถึงเป็นทรงกลม They're round because they were created in the image of their creators. ทุกอย่างกลมเพราะว่าเราสร้างมาจากเอกลักษณ์ของความเป็นพระผู้สร้าง Meaning each one of you and collectively each one of everyone else in the entire creation. ก็คือเราทุกคนการสร้างสรรค์ทั้งหมดเลยนะคะของทั้งมิติทุกมิติ There's a special techniques section at the back of this book
there's no other book in science fiction or fantasy, this really isn't fiction, that exists on Earth with the technique section in here, except here. ในหนังสือวิทยาศาสตร์หรือหนังสือเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้นะคะเขาจะไม่มี special technique อะไรต่างๆเลยที่อยู่ท้ายเล่มนะแต่หนังสือเล่มนี้จะมีเทคนิคพิเศษให้คนบนโลกได้ฝึกกันนะคะเป็นเล่มแรกของโลกเลยนะคะที่มีเทคนิคแบบนี้ให้ฝึกกัน There is a technique for the prologue and a separate technique for each of the 29 chapters. ก็จะเป็นเทคนิคแรกนะคะที่ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นในการฝึกเทคนิคตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นในหนังสือเล่มนี้มี29บทก็จะมีเทคนิคแต่ละเทคนิคให้ทุกคนได้ไปฝึก They only work with the hue, by the way. แล้วก็เทคนิคนี้นะคะทำงานร่วมกับพลังงานของฮิวเท่านั้น They don't work with I respect it, but that's off the mental plane. We want to go further than that. ไม่ได้ทำงานกับเสียงของพลังงานโอมเลยที่เราได้เรียนกันนะคะเพราะนั่นคือเป็นการเชื่อมต่อกับที่ mental plane เท่านั้นถ้าเราต้องการไปไกลกว่านั้นเราต้องมีการเชื่อมต่อกับพลังงานฮิว I'm going to show you. You won't read this in Thai, but there is a glossary of characters and terms in the back of the book. ด้านหลังนะคะก็จะมีในเรื่องของคำอธิบายคำบางคำหรือว่าตัวละครนะคะด้านหลังของหนังสือก็จะมีคำอธิบายทุกอย่าง There are extraterrestrial, human, and other names in this book that have a phonetic pronunciation in parentheses. แล้วก็ด้านหลังหนังสือนะคะในตอนก็คือจะมีชื่อของต่างดาวต่างมิติแล้วก็จะมีคำอ่านที่จะอ่านถอกเสียงให้ถูกต้องด้วย This means when you read the phonetic pronunciation, it sounds like how they sound when you say their name correctly. ก็คือเวลาชื่อหนึ่งชื่อเราเห็นนะอาจจะเราคิดว่าเราอ่านแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ This book and what it is a channel for has to do with how things are changing out among the stars that prevents Earth from being destroyed right now. หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะบอกเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นอกโลกของเราแล้วเขามีวิธีการปกป้องโลกของพวกเราให้เกิดจากการทำลายล้างกันได้ยังไง The 3 books of the Parallel Time Trilogy are about the ancient past you don't know about on Earth and our solar system. แล้วก็อีก3 เล่มของสกอตเนี่ยนะคะก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกาแล็กซี่ที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่มีประวัติมาก่อนเลยนะคะในกาแล็กซี่ของเรา that involved extraterrestrials colonizing this planet and many other hidden truths that are revealed. แล้วก็เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ต่างๆที่เขามาล่าโลกเขาเรียกอะไรมาสร้างอาณานิคมบนโลกของเราแล้วก็เผ่าพันธุ์อื่นๆที่เขามีกันเขาทำอะไรกันแบบไหนยังไงบ้างนะคะ It took 40 years in this life on Earth just to put them together. สำหรับสกอตเองเขาใช้เวลา40 ปีนะคะประสบการณ์40 ปีในการที่จะเอาประสบการณ์ทุกอย่างมาเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ I had to be on every single adventure and exploration revealed in order to write about them. คือในทุกประสบการณ์ในทุกเรื่องที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยคือเกิดจากการที่เขาได้ไปมีประสบการณ์ตรงแล้วก็ได้ไปเห็นทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง These books were published worldwide, and we're just at the beginning of this still, after 6 years, for the purpose of providing a way to avoid this people of this world from annihilating themselves. หนังสือเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีการเขียนแล้วก็มีวางจำหน่ายในทั่วโลกเนี่ยนะคะไม่นานวันนี้เองนะคะซึ่งเป็นหนังสือที่จะช่วยให้โลกที่ช่วยปกป้องโลกไม่ให้คนเกิดการทำลายโลกของตัวเองด้วย I do not have any fear whatsoever about nuclear war on this planet. สกอตไม่ได้มีความกลัวหรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์บนโลกของเรา But that's because of what I know. มันเป็นเพราะว่าเขารู้จากประสบการณ์ของเขาเอง The vast numbers of races, over 80 that have come to this planet, will not tolerate us blowing ourselves up because it would harm life in parallel dimensions and other realities, and we do not have the right to do that.
ซึ่งต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะเขาจะไม่ทนแล้วเขาก็จะไม่ยอมให้คนบนโลกทำลายกันเองก็คือเกิดจากการที่มีระเบิดนิวเคลียร์เพราะว่านั่นจะส่งผลกระทบถึงดาวอื่นๆตามมิติดิเมนชันอื่นๆไปทั้งหมดเลย Planet Earth and our entire solar system is quarantined, but not by people on Earth. โลกของเราแล้วก็จักรวาลของเราโซลาร์ซิสเต็มของเรานะคะก็ได้รับการปกป้องดูแลจากกาแล็กติกนะคะซึ่งไม่ได้รับการปกป้องจากคนบนโลกของเรา This work, as of this last month, is just beginning to go public from the private work that's been being done for 70 years. งานของสกอตนะคะคือในส่วนที่พวกเราทำกันเป็น private ส่วนตัวจะเริ่มออกมาสู่เป็น public มากขึ้นนะคะหลังจากที่เราทำกันมาเป็นส่วนตัวมาเป็นของสกอตเองรวมเป็น7 ปีแล้วนะคะ So we're starting to take the private journeys that I've guided and were never revealed to the public, not to you in Thailand or anywhere else, and we're turning them towards the public sector to begin to take these journeys much more expanded on this planet. คือก่อนหน้านี้เราได้มีการทำแล้วก็เป็น private กันนะคะซึ่งไม่คนบนโลกนี้ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้ดูนะคะแล้วคิดว่าในส่วนหนึ่งก็คือจะไม่ได้ออกมาแต่จากนี้ไปจากการที่เคยเป็น private เราจะออกมาทำให้เป็น public นะคะเพื่อให้คนบนโลกเพื่อให้งานได้เป็นการได้รับรู้กันทั่วโลกมากขึ้น This hotel presentation and the people on Zoom from other locations is the first manifestation of that new endeavor. พวกเราทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะแล้วมาเจอกันอะไรแบบนี้ก็คือจากการที่เราได้มีการ manifest ร่วมกันในการทำงานร่วมกัน We are experimenting with the best way to go about this, but the private work I did has to do with what are called the removal of secondary implants, subconscious, unconscious fear. ตอนนี้ทั้งทาเล็กกับสกอตเองเราก็เริ่มมีการใช้วิธีทดลองนะคะลองทำงานอย่างนี้เพื่อให้กระจายให้เป็นกว้างให้เป็นวงกว้างมากขึ้นเราก็จะมีการทำงานในเรื่องของการที่ทาเล็กเคยแจ้งไปเรื่องของการ remove secondary implant ออกไปด้วยแล้วก็เรื่องของ private journey จะออกมาเป็นให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงได้มากขึ้น What is called the primary implant? An implant is a three-dimensional hologram of energy that contains fear and torture and death and destruction, artificial and made subconscious in people so they will not dare remember who they are. primary implant ก็คือมันเป็นเหมือนมันเป็นโปรแกรมที่เป็น3 มิติที่เห็นจับต้องได้เหมือนเป็นเห็นของจริงทุกอย่างเพราะมันมีโปรแกรมตรงนี้ติดอยู่ทำให้เราไม่กล้าที่จะไปมองไปเห็นหรือไปรับรู้เรื่องราวเก่าๆของเราหรือประสบการณ์ชีวิตของตัวเราเอง They're very effective, but here's the thing. It's just a program. ซึ่งมันมีผลประสิทธิภาพดีมากเลยในการทำให้เราเกิดความกลัวแต่เราก็สามารถจะแก้ไขได้ The Atma you has always had mastery or command over any negative nature, weapon, or technology or being, but you have to remember this. Atma ตัวตนที่แท้จริงของเรามีความสามารถในการที่เราจะหยุดจัดการควบคุมหรือแก้ไขพลังงานลบต่างๆเหล่านี้ได้แต่ทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงนะคะเราเข้ามาจัดการมันได้ This direction that we are embarking on is designed to accomplish one thing. เส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะคะที่จะไปถึงจุดหมายเดียวก็คือ The most unexpected transformation of entire world. การเปลี่ยนแปลงโลกอย่างที่ไม่คาดฝันมาก่อนนะคะทั้งโลกเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลย There is no alternative. ไม่มีทางเลือกอื่น We either do it or we all get in a truck and drive off a cliff together, and that's the end of life on this planet for a while. คือณปัจจุบันเนี่ยคือเราจะทำด้วยกันหรือจะกระโดดลงเหวตายพร้อมกันมันมีแค่นี้เองนะทางเลือกทำเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือตายพร้อมกันหมด All of us need to comprehend that nuclear war has taken place on this planet millions of years ago. It's not new. ที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจก็คือนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆที่อยู่บนโลกนี้นะคะซึ่งมันมีมาจริงแล้วมีมาเป็นล้านปีแล้วแหละมันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ You may not be able to hear this anywhere else on this world, on the internet, on YouTube, or anywhere else,
There are no wars taking place out in space between races right now. No wars at all. ซึ่งเรื่องต่างๆที่เราคุยกันเราไม่สามารถจะไปได้ยินได้ฟังจากที่ไหนเลยนะคะแล้วที่เราได้ข่าวว่าข้างนอกหมายถึงว่าในระหว่างดวงดาวมีสงครามอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีแล้วทุกคนมันไม่มีเลยนะคะขอให้เข้าใจด้วย Making a bunch of people unconscious over 500 million years and ending them up on Earth isn't something you remember. การที่ทำให้เราที่จำอะไรกันไม่ได้มาเป็น500,000 ปีแล้วมาติดอยู่บนโลกเนี่ยให้มาจำได้อีกครั้งหนึ่ง Not yet. แต่ถึงแม้ว่ายังจำไม่ได้นะตอนนี้นะ But it was done. แต่ไม่ได้ถูกทำ The destiny of each Atma is to overcome these things, cross paths with energies and guidance and master teachers that can help you resolve these issues. ขออนุญาตย้อนได้ไหมนะคะคือหลายคนบางคนก็คือติดมาอยู่ในโลกนี้มาเป็น500,000 ปีแล้วนะแต่ว่าจำอะไรกันไม่ได้แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกกลับให้มาจำได้อีกครั้งหนึ่งโดยการได้รับความช่วยเหลือจากมาสเตอร์บีอิงต่างๆจากการและติดต่างๆเพื่อเราจดจำตัวเราได้อีกครั้งหนึ่ง This is always about free will choice. No being I know of, including me, will ever force any one of you to do anything you don't want to do of free will. ที่สิ่งที่เรากำลังทุกคนทำกันอยู่เราทำกันด้วยฟรีวิวนะคะอย่างมาสเตอร์บีอิงต่างๆที่ต่างๆที่เขาเข้ามาทำมาช่วยโลกก็ด้วยฟรีวิวของเขาสกอตมาทำงานตรงนี้ก็ด้วยฟรีวิวของสกอตแพรรี่เองก็ทำงานด้วยฟรีวิวของแพรรี่ทุกคนมาก็คือด้วยฟรีวิวของตัวเองหมดทุกคนนะคะ We do not operate like Earth people. เราไม่ได้ทำงานเหมือนคนบนโลกทำ We never will. แล้วก็เราก็จะไม่ทำงานเหมือนคนบนโลกทำ What's important is that Earth people get to become normal. สิ่งสำคัญคือเราอยากให้คนบนโลกกลับไปเป็นคนปกติธรรมดาคนอีกครั้งหนึ่ง What is normal for a human being on vast numbers of other worlds right now beyond this Earth? อะไรคือความปกติของคนบนโลกคะคนจำนวนมหาศาลบนโลกอะไรคือความปกตินะคะ They're telepathic. They speak mind to mind. ก็คืออะไรคะการสื่อสารกันทางจิตได้เนาะแล้วก็เราสามารถพูดภาษาอื่นได้ They all have photographic memories. They never forget a thing. แล้วที่สำคัญก็คือ photographic memory คือเวลาทุกคนสื่อสารจะสื่อสารกันด้วยทางภาพทุกคนจะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งออกไปเนี่ยได้กันเป็นคือเคลียร์ 100% เลย I didn't say that much. Although there are no tyrant beings on Earth anymore and haven't been for more than 25 years, they were removed, but not by people on Earth. ถึงแม้ไทแรนเนี่ยนะคะที่เราเคยได้ยินได้ฟังอะไรมาบนโลกของเราพวกเขาถูกเอาออกจากโลกของเราไปแล้ว25 ปีนะคะตอนนี้ไม่ว่าพวกเราจะได้ยินอะไรมาขอให้รู้ว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้วนะ There are no reptilians or Nazis in Antarctica. Get over it. ไม่มีเรปทิเลียนแล้วก็ไม่มีนาซีที่แอนตาร์กติกาแล้วนะคะทุกคน Set it aside. It's a waste of time. คือเอาไปอย่าไปสนใจข่าวนี้เลยเป็นเสียเวลา And it's negative. There's no outcome that's positive from such explorations. แล้วมันก็เป็นพลังงานลบด้วยนะคะไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปฟังไปรับรู้ This is up to you to choose to be mindlessly entertained till the day you leave this life or your body stops working, or not. แต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกของทุกคนแหละนะว่าทุกคนจะไปสนใจเรื่องนี้ไหมจะเอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปสนใจเรื่องแบบนี้หรือเปล่า What is underway now out in the universe that never happened before cannot be reversed. สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะในจักรวาลของเรานะคะแล้วมันก็ไม่สามารถจะเดินกลับไปได้คือมันต้องเดินหน้าอย่างเดียว
It only goes onward and upward. It does not go sideways and backwards or downward. สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราก็คือว่าเดินหน้าต่อไปแล้วขึ้นข้างบนนะคะก็คือกลับบ้านไม่มีวันถอยหลังกลับได้เลย What I'm telling you before we go on this journey, you all know in your hearts anyway. สิ่งที่สกอตบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะออกเจอร์นี่กันจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วในใจอยู่แล้วว่ามันคืออะไร I'm not giving you something you don't already have. ก็ไม่ได้ให้ความรู้หรือข้อมูลอะไรต่างๆที่พวกเราไม่รู้นะจริงๆแล้วทุกคนรู้มาก่อนหมดแล้ว I am assisting you to recover, awaken to, and be conscious of what you already have. เพียงแต่ช่วยทุกคนได้จดจำตัวเองได้มากขึ้นนะคะจากสิ่งที่ตัวเองหลงลืมไป This is why we do what we do. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งนี้ I think we should go mix it up for this hotel journey and as a new inroad to the public and go aboard the Emerald Star cruiser stationed in the ice rings of the planet Saturn. เดี๋ยวเรานะคะก็คือจะไปกันที่ดาวเสาร์นะคะไปที่ยานแม่ของที่จอดอยู่ที่นั่นนะคะ Why not? We can do it. ถามว่าทำไมจะไม่ไปกัน They know about us. เพราะว่าพวกเขาเจ้าหน้าที่ของกาแล็กติกเขารู้จักพวกเราทุกคนนะคะ Perhaps it would be wise that we know about them. มันก็จะดีกันด้วยนะถ้าเกิดว่าพวกเราได้รู้จักเขาด้วยนะจำพวกเขาได้ Kind of makes sense, doesn't it? มัน make sense ถูกไหมคะ I suppose if I could speak fluent Thai, I could make more jokes in Thai and make this more about laughter. But this isn't about entertainment. สกอตบอกว่าถ้าเกิดว่าสกอตพูดภาษาไทยได้เนี่ยนะคะก็คงจะมาคุยอะไรขำๆกับพวกเราได้นะแต่ว่างานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะความบันเทิงนะทุกคน We have a narrow window of about 2 hours to get something changed. It isn't about entertaining, it's about helping you discover and awaken to what you can do that you don't know you can do right now. มันเป็นเวลา2 ชั่วโมงนะคะที่เราอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกันนะคะก็คือเป็นการช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงได้มีการเอาความสามารถที่พวกเราเคยทำได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ I work with some really wonderful, highly enlightened, incredibly bright beings. คืองานที่สกอตทำเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากเลยมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นเรื่องของการตื่นรู้ที่สุดยอดเลยอะไรนะคะ The fact is, the only way you can comprehend them at all is to get outside of the negative atmosphere of planet Earth on these journeys. การที่เราจะเข้าใจงานตรงนี้ได้นะคะเราก็ต้องออกไปนอกบรรยากาศโลกของเรา Because once you're above that hotel room, out in space, and it's as easy as just seeing it, everything changes. ก็คือง่ายๆเลยนะคะเราให้ลอยอยู่เหนือบรรยากาศของโลกเราลอยอยู่ในโรงแรมของเราแล้วมองกลับลงมานะคะมันก็ง่ายแบบนั้นเองเนาะ At first, you would think it's very subtle, but it does happen. คือให้เราค่อยๆทำให้มันคิดให้มันง่ายๆสบายๆเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองนะคะ Close your eyes and take 3 deep breaths, please. หลับตาแล้วหายใจเข้าออกช้าๆ3 ครั้ง You all know what daydreaming is, and you do it every day. เราทุกคนรู้จักคำว่าฝันกลางวันเราก็ทำกันทุกวันอยู่แล้ว It is the idle, nonchalant way of looking out the window and imagining being on a skiing trip or on a vacation or on another planet. เหมือนกับเวลาที่เรานั่งมองไปนอกหน้าต่างมาจินตนาการถึงว่าเราไปเล่นสกีที่ไหนหรือไปเที่ยว vacation ที่ไหน
It's the same thing you do when you imagine going to the store for some food, and then you move your body to the car, turn the key, and drive to the store to get it. มันเป็นสิ่งเดียวกันเหมือนกันนะคะเวลาที่เราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็คือเอากุญแจรถไปเสียบรถสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถไปยังที่เราต้องการจะไป Imagination comes first. จินตนาการมาก่อนอันดับแรก Your ability to see some other location than the one that's in your head or around you is not created in the brain at all. การที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้มากกว่าเหตุการณ์เดียวเวลาเราเห็นเราไม่ได้เห็นจากในสมองของเรา The human brain has a function, but it does not imagine anything. ในสมองของเรามันมีระบบมีฟังก์ชันที่ทำงานอยู่แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจินตนาการการมองเห็นภาพต่างๆ When you imagine something as a spherical being unknowingly hovering above that body right now, the brain is not involved. ให้เราจินตนาการเห็นตัวเองนะคะเป็นพลังงานกลมๆที่ลอยอยู่ในร่างกายของเราเองการเห็นแบบนี้สมองของเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเห็น The brain cells do not have a motion picture camera anywhere in them that can project what you're imagining on a movie screen in your brain cells. สมองเซลล์สมองของเราไม่มีจอภาพนะคะฉายภาพว่าเราจะเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ฉายมาจากเซลล์สมองมันไม่ได้มาจากสมองเลยในการเห็นต่างๆ You imagine as the Atma run in the body without realizing it. เราเห็นจินตนาการเห็นอัตมาดันร่างกายของเรารู้ว่าอัตมามาดันร่างกายของเราจริงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะ Because we're made of the pure omnipresent hue that's out in space and in other dimensions, we can move through it without the effect of gravity, time, space, speed of light, or any other limitation. เพราะตัวตนของเราที่เป็นพลังงานเนี่ยเราสร้างมาจากสนามเดียวกันกับพลังงานของพระผู้สร้างเราสามารถจะไปเดินทางได้ทุกที่ทะลุทะลวงได้ทุกที่ทุกมิติเลยนะ Imagine being what it's like to see your body up near the ceiling of that hotel. It could be a foot across as a spherical being looking down on your body. You can see everybody else there, but you'd look at what it's like to see it from above. เราจินตนาการนะคะว่าเราจะเห็นตัวเองชัดขึ้นถ้าเราลอยอยู่เหนือที่เพดานของโรงแรมห้องนี้นะคะแล้วมองกลับลงมาแล้วเห็นตัวพวกเราเนี่ยนั่งกันอยู่ในห้องนี้นะคะบางทีเราอาจจะแค่ลืมไปว่าเราใช้ตัวตนที่แท้จริงของเราในการมองทุกอย่าง You look out through the walls of the hotel, up through the ceiling, get above the hotel, and then look out the countryside. All of you know what it looked like when you came to the hotel. Look at it from above the hotel. ให้เรามองไปที่ผนังของโรงแรมนะคะมองทะลุเพดานขึ้นไปแล้วมองไปรอบๆสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงแรมแล้วมองออกไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วมองให้ทั่วๆเลยเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเห็นทะเลเห็นภูเขาเห็นอาคารต่างๆเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ Understand this. You are actually doing it right now, no matter what your mind or emotions may say. ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นคือเห็นจริงๆนะคะไม่ว่าความคิดของเราหรืออารมณ์ความรู้สึกจะบอกเราไว้จะบอกยังไงแต่เรากำลังเห็นจริงๆจากตัวตนของเรา Anything that says to you, you can't do this, is an implant. It's artificial negative stuff. ถ้ามีความคิดหรืออารมณ์บอกว่าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้เรามองไม่เห็นอันนั้นคือเป็นโปรแกรมนะคะทุกคนที่ถูกสร้างขึ้นมา Ignore it. ไม่ต้องไปสนใจมัน Be up in the atmosphere at about 10,000 feet, just about the height of a lower aircraft, commercial airline, and have it stop in space up there in the atmosphere and look down at the hotel. ให้เราจินตนาการว่าเราลอยขึ้นไปเหนือประมาณที่10หมื่นฟุตนะคะก็ประมาณเวลาเครื่องบินนี้เขาบินกันนะคะแล้วก็มองมาที่โรงแรม Now, imagine what it's like to be in space, at a distance from planet Earth, looking at the polar ice caps. อันนี้ให้จินตนาการลอยอยู่เป็นเหนือชั้นบรรยากาศโลกนะคะแล้วมองลงมาให้เห็นขั้วน้ำแข็งของโลกเรา You can see the barren moon, marked with meteor craters, does not turn on its axis at all. ก็ให้มองไปที่พระจันทร์ของเรานะคะ
ที่จะเห็นด้านอยู่ด้านเดียวนะที่หันเข้าหาโลกเราโดยที่ไม่หมุนรอบตัวเองเลย It has little atmosphere, none really. Right? You gonna say it? Can you say again the last sentence? It has little atmosphere, แล้วก็จะ very มีชั้น little gravity. แล้วก็จะมีชั้นบรรยากาศแล้วก็มีแรงโน้มถ่วงอยู่นะคะเราจะสัมผัสรู้สึกได้ It's quite impossible in the laws of physics for it not to turn at least a little, but it doesn't. มันอาจจะยากนะคะสำหรับการที่จะให้ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ก็ทำได้ The gravitational pull of Earth and the Sun and other worlds would have it turning somehow, but our moon doesn't turn at all. แรงโน้มถ่วงของโลกเรานะคะดวงจันทร์พระอาทิตย์ต่างๆมันจะมีผลที่ทำให้ทุกอย่างมันสามารถจะหมุนรอบตัวเองได้แต่ดวงจันทร์ของเรามันไม่หมุนรอบตัวเองเลย Circles the planet always showing us the same face. เวลาดวงจันทร์หมุนรอบโลกของเราก็จะหันด้านแค่เพียงด้านหน้าด้านเดียว Most unnatural. จะเป็นอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติมาก Yet probably none of you remember how it got to be like that. เราบางคนอาจจะจำได้นะคะมันเกิดอะไรขึ้นนะกับดวงจันทร์ดวงนี้ It's something that needs to be corrected and will be corrected in the near future. Let me finish. In the near future. เรื่องนี้ก็ต้องมีการแก้ไขนะคะว่าทำไมดวงจันทร์ถึงไม่หมุนรอบตัวเองซึ่งในอนาคตก็จะได้รับการแก้ไข Quite hot here. Perhaps we'll visit on the way back. Planet Earth as it exists in a higher parallel dimension of the physical universe. เดี๋ยวเราจะไปอีกโลกหนึ่งนะคะที่เป็นคู่ขนานที่เป็นความถี่ที่สูงกว่าโลกของเรา There's a lot to creation that you are not taught or exposed to growing up on this planet. มันมีการสร้างสรรค์หลายอย่างที่พวกเราไม่เคยได้รับการถูกสอนเลยนะคะบนโลกใบนี้ What's changing out among the stars is a new type of consciousness running through the omnipresent hue. ตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่ามันมีจิตสำนึกแบบใหม่นะคะที่อยู่รอบๆตัวในจักรวาลดวงดาวของเราเลยก็กำลังไหลเข้ามาสู่บีอิ้งต่างๆนี้นะคะเพื่อให้มาช่วยในเกิดการสร้างสรรค์ต่างๆเกิดขึ้น It is designed to work only one way, not backwards and forwards. ก็คือเรื่องของจิตสำนึกใหม่เรื่องของพลังงานใหม่แบบนี้ก็คือจะถูกออกแบบให้ทำงานร่วมสร้างสรรค์ไปในทิศทางเดียวกัน And as it passes through individuals who awaken and open themselves co-creatively to it, they change. แล้วก็จิตสำนึกใหม่นี้นะคะก็คือจะพัฒนาส่งผ่านไปยังตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนเพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของทุกบีอิ้งเลยเพื่อมาร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ทั้งหมด This energy wave moving through the solar system that's on Earth now and moves through certain devices and goes back into space and up the shaft of the galaxy cannot be reversed. พลังงานนะคะที่เข้ามาช่วยในการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกต่างๆก็คือเข้ามาที่ในกาแล็กซี่ของเรานะคะแล้วก็เป็นการส่งออกไปอีกกาแล็กซี่หลายกาแล็กซี่แล้วก็ส่งกลับไปที่ upper world นะคะและพลังงานต่างๆเหล่านี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปนะ When you're in space, looking down on the polar ice caps of Earth and the oceans and land masses and the barren moon and the sun, you'll notice there are some beings here with us. ตอนนี้เราอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะเรามองไปที่โลกของเราก็จะเห็นขั้วน้ำแข็งเห็นดวงจันทร์แล้วก็เห็นพระอาทิตย์แล้วก็จะเห็นว่าบีอิ้งที่เขาอยู่รอบๆตัวพวกเรา Remember, you are a spherical, luminous, bright being, and all of us in the hotel meeting, including myself and Perry and Ambassador Torellian, standing in the center of a circle of us, is present in space.
คือพวกเราเป็นพลังงานที่มีความมีแสงสว่างเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นมาสเตอร์Ambassador Torellian นะคะเห็นสกอตแล้วก็เห็นแพรรี่นะคะทุกคนยืนล้อมเป็นวงกลมรอบ Ambassador Torellian shows you an image of a physical human form 18 feet tall, quite tall. Ambassador Torellian ก็แสดงร่างกายให้เห็นนะคะก็สูงประมาณ18ฟุตนะคะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงทีเดียว He is an ambassador from the Sayres race, like the title of the book. เป็นทูตมาจากเซเรสนะคะเหมือนในชื่อหน้าปกหนังสือ The Series Agenda. We get our genomes and these mechanical devices, these bodies we run, the DNA from them. เราได้ DNA นะคะในการรันร่างกายมีประสบการณ์ต่างๆมาจากเผ่าเซเร Long ago in galactic history, the Sayres immortalized their bodies in a very special manner. ในประวัติศาสตร์กาแล็กติกที่นานมากๆมาแล้วเนี่ยนะคะก็คือเผ่าพันธุ์เซเรเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีการเก็บบันทึกชีวิตตัวเองเป็นอมตะโดยไม่ต้องมีร่างกายอยู่แล้วนะคะในตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา They evolved to the point where they could dematerialize the genomes on the DNA and dissolve their body and store it in a part of the sphere that they are. เขาวิวัฒน์ไปจนถึงในจุดที่ว่าเขาสามารถจะเก็บลักษณะรูปร่างคือฟอร์มของร่างกายของเขาเนี่ยเป็นความสามารถในหยดน้ำและถ้าเกิดเมื่อต้องการที่จะใช้ก็สามารถจะมาเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเป็นฉายเป็นภาพออกมาปรากฏได้เป็นร่างกายได้ทุกที่ที่เขาอยากไป The Sayres do not have a physical body. เผ่าเซเรไม่มีร่างกายที่เป็นกายเนื้อเหมือนพวกเราแล้ว When they want to show us one, they mock it up. They draw on the omnipresent you, fill all that DNA in, and there it is, it appears. They carry out a mission, and then they dissolve it back and store it. เซเรก็ต้องการให้พวกเราได้เห็นร่างกายของเขาในขณะที่พวกเขามีประสบการณ์มีชีวิตเป็นกายเนื้อเขามียังไงโดยการดึงพลังงานของสนามพลังงานของพระผู้สร้างหรือสนามพลังงานของฮิวเข้ามาที่ DNA ที่พวกเขาเก็บเอาไว้ในตัวตนของเขาแล้วฉายออกมาปรากฏเป็นภาพให้เห็นเป็นร่างกายอีกครั้ง Sayres Ambassador Torellian is the Sayres Ambassador to the Galactic Alliance Council located on a planet near the galactic core of our galaxy. เซเรเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ทำงานกาแล็กติกไม่ได้เป็นร่วมกับกาแล็กติกแต่ว่าคือทำงานร่วมกับกาแล็กติกที่อยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ของดาวโลกของเราของ Milky Way กาแล็กซี่ของเรานะ The Sayres were responsible for seeding human, humanoid, and other types of life, reptilian and greys and Nordics, and all the things you've ever heard of, and making them spacefaring capable, meaning the Atmas running higher DNA bodies, and then they withdrew from creation and disappeared. คือเซเรเขามีหน้าที่ในการที่เหมือนกับให้ DNA ให้จีเนติกต่างๆกับเผ่าพันธุ์ต่างๆไม่ว่าเป็นคนลักษณะเป็นคนเป็นฮิวแมนอยด์หรือเป็นเกรย์เป็นเรปทิเลียนอะไรต่างๆนี่แหละก็คือ DNA ต่างๆเซเรเป็นคนให้มาแล้วให้พวกเราไปมีวิวัฒน์กันต่อไปแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็คือหายไปจากโลกทางกายภาพ The Sayres fairly recently went through quite a change after billions of years, and then they met with the Galactic Alliance Council, and 5,000 members that make it up changed also. ซึ่งเซเรเองเนี่ยนะคะเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงมาเมื่อเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะและหลังจากนั้นเขาก็ไปปรากฏเซเรเองก็ไปปรากฏตัวที่สภากาแล็กติกที่ Milky Way Galaxy ของเรานะคะต่อหน้าตัวแทนของกาแล็กติกจาก 5,000 ดวงดาว They weren't interested in interfering with or being involved in the affairs of Earth people. เขาไม่ได้มีความสนใจในการที่จะมาควบคุมหรือสั่งการในโลกของเรานะในการทำงานครั้งนี้ But that was prior to they went through an unexpected change. แต่เป็นการเพราะเขาเข้ามาช่วยเนี่ยเพราะว่าเขาเองในจิตสำนึกของพวกเขาเองก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง Because this happened, although there are no tyrants from the stars on Earth anymore in our solar system, the effect they left behind remains.
การเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะคะทำให้ไทแรนหรือว่าเผ่าพันธุ์ต่างดาวต่างๆที่ไม่ดีเราถูกเอาออกไปจากโลกของเราแล้วแต่ถึงแม้เอาออกไปแล้วแต่คนบนโลกหรือผลจากการที่มีไทแรนมาควบคุมโลกของเราในเวลานี้ก็ยังอยู่บนโลกของเรา This must be corrected. แล้วก็ต้องได้รับการแก้ไข What people call disclosure about the existence of life beyond Earth is officially through the Pentagon in the U.S. underway. ที่คนบนโลกได้ยินคำว่า disclosure เนี่ยนะคะก็คือจะต้องได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากเพนทากอนนะคะแล้วมันก็กำลังจะได้รับการเปิดเผยนะก็กำลังเดินทางอะไรกันดำเนินการกันอยู่ They have to disclose 70 years of this deception to the public at a certain time, or it will be done for them. คือจะต้องเปิดเผยเรื่องราวต่างๆที่ถูกปิดเอาไว้มาเนี่ยนะคะเป็น70 ปีอะไรประมาณแบบนี้จะต้องได้รับการเปิดเผยถ้ารัฐบาลโลกของเราไม่ทำการเปิดเผยพวกเขาจะเข้ามาทำการเปิดเผยให้เอง Earth and the solar system we live in is quarantined. โลกของเราแล้วก็ระบบดวงดาวที่อยู่รอบๆของพวกเราเนี่ยนะคะได้รับการดูแลปกป้องจาก It means not only no bad guys in it to affect life on Earth, but Earth people will not be allowed to travel among the stars the way they are. ไม่ใช่เฉพาะว่าป้องกันไม่ให้ต่างดาวฝ่ายไม่ดีเข้ามายังโลกของเรานะคะคนบนโลกของเราเองก็จะห้ามการเดินทางที่ออกไปสู่ดวงดาวต่างๆที่ไปทำความเสียหายกับที่อื่นด้วย First, this world must change in unexpected, dynamic ways. โลกนะคะโลกของเราและดวงดาวของเราจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝัน And it is at that point that ships from all over the galaxy can land all over the world. พอถึงเวลานั้นนะคะยานจากกาแล็กติกหรือว่ายานจากดาวต่างๆรอบๆจักรวาลของเรา It's quite clear that Earth and its people are ready to go through some pretty unexpected changes. ซึ่งยานต่างๆเขาจะเข้ามายังโลกของเราและคนบนโลกของเรานะคะก็จะได้รับประสบการณ์อันไม่คาดฝันเกิดขึ้น There will never be, ever, a China and US and Russia fighting for the spoils of outer space on other people's property. มันจะไม่มีต่อไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรืออเมริกานะคะที่จะมีความต้องการแบบเด็กๆนะที่อยากได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างนี้นะคะการควบคุมแบบนี้จะไม่มีต่อไป That nonsense is all driven by subconscious fear programs, and it can only be destructive. สิ่งที่พวกเขาเป็นคิดกันอยู่เนี่ยนะมันก็เกิดจาก subconscious หรือใต้สำนึกนะคะที่เกิดจากความกลัว And I can tell you that friends from out of town beyond Earth, in vast numbers, will never allow Earth people to go out in space and fight over the spoils of other people's planets that are already occupied by more advanced races. แล้วต่างดาวต่างมิติแล้วกาแล็กติกต่างๆเขาจะไม่อนุญาตให้ไม่ว่าเป็นผู้นำโลกผู้นำประเทศของโลกเราคนไหนนะคะไปไล่ล่าอาณานิคมบนดาวดวงอื่นแล้วไปตั้งลกลากแล้วก็ไปฆ่าฟันอะไรกันแบบนี้จะไม่ได้รับการอนุญาตเป็นอันขาด You'll never be a radioactive warp core driven spaceship like in Star Trek out there ever. เราจะไม่มีเหตุการณ์หรือเรื่องราวเหมือนในหนัง Star Trek อะไรต่างๆที่ออกไปล่าอาณานิคมอะไรกันแบบนั้นไม่มีค่ะ Nuclear materials that are imbalanced, like radioactive isotopes that are used to develop bomb grade ore, are outlawed. They don't exist out there. ไม่ว่าจะเป็นระเบิดหรือว่าใช้คลื่นวิทยุในการทำลายล้างกันหรืออาวุธยุทโธปกรณ์แบบไหนนะคะจะไม่สามารถเอาไปนอกโลกเพื่อไปทำลายดาวดวงอื่นได้เอาไปใช้บนดาวดวงอื่นได้ The 12 attempts people on Earth have tried to start a nuclear war 12 times were shut down in Russia and the US from space. คนบนโลกนะมีความพยายามที่จะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์12 ครั้งแต่ทั้ง12 ครั้งเป็นการปิดสัญญาณมาจากนอกโลกของเราทั้ง12 ครั้ง They know they can't really start a war that's nuclear because they'd be stopped anyway. They just use it to control people.
ซึ่งผู้นำของรัฐบาลของประเทศต่างๆเหล่านี้เขาก็รู้ดีว่าพวกเขาใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าจะถูกปิดจากนอกโลกทุกครั้งเลยตลอดเวลาแต่เขาใช้ตรงนี้มาเพื่อข่มขู่คนบนโลกเพื่อควบคุมคนบนโลกให้เกิดการเปลี่ยน Since this work is for the benefit of all people, including classified people who are making decisions based on fear, this internet link is not ever messed with by men in black, secret classified people playing with the satellite, because they don't always have control of their satellites, if you catch my meaning. เพราะว่างานนี้นะคะงานที่สกอตทำอยู่แล้วก็ต่างดาวต่างมิติทำกันอยู่เป็นงานที่ช่วยทุกคนให้ตื่นรู้และเป็นประโยชน์กับทุกคนรวมถึงคลาสสิฟายด้วยนะคะดังนั้นแล้วถ้าเราสังเกตดีๆว่าเราจะไม่เคยมีปัญหากับเน็ตแรกหรือคนจากรัฐบาลหรือคนจากใครที่จะเข้ามาพยายามควบคุมสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือทำงานของเราได้ It's also true that many generals and many people in the secret classified government on this planet don't want to do what they're doing anymore. แล้วมันก็มีความจริงนะคะว่านายพลหลายๆคนในเราเรียกว่าในคลาสสิฟายหรือรัฐบาลลับเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำในสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาตลอด They're just afraid to do it. They know what they have to do. พวกเขารู้ว่าเขาจะต้องเปิดเผยแต่ว่าเขาก็ยังมีความกลัวที่จะต้องเปิดเผย They are being encouraged. Things are being done without their involvement anyway. But we would prefer to have the people of Earth grow up and start becoming adults, which they aren't now. They need to become normal, which they aren't now, in order to play among the stars by being invited into a grand organization of world systems. คือถ้าในฝ่ายของคลาสสิฟายหรือฝ่ายรัฐบาลเขาไม่อยากออกมาประกาศเปิดเผยความจริงให้รู้เนี่ยจริงๆแล้วฝ่ายต่างดาวก็สามารถเข้ามาทำได้แต่ฝ่ายต่างดาวเขาต้องการให้คนบนโลกได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เพื่อออกมาเพื่อเปิดเผยความจริงให้รับรู้และร่วมกันเปลี่ยนแปลงแก้ไขโลกไปด้วยกันซึ่งตอนนี้พวกเขาก็เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะนี่คือเทียบให้ฟังนะ Torellian is standing in space and in the middle of a circle of us. When you look at yourself and each person here, you'll see an image that looks just like your physical body on Earth, but it's about 36 and flawless, perfectly healthy. ตอนเราเรียกยืนตรงกลางของพวกเรานะคะแล้วพวกเราก็ยืนอยู่รอบๆลองกลับมามองดูร่างกายของตัวเองก็คือจะมีร่างกายเป็นคล้ายๆเป็นร่างใสน่าสุขภาพแข็งแรงทุกคนสวยหล่อกันนะคะอายุประมาณ36 ปี Above each body that you're seeing is a spherical radiant orb. ทุกร่างกายที่เราเห็นกันอยู่ด้านบนนี่ก็คือจะข้างบนนี่ก็คือจะเป็นพลังงานกลมๆนะคะที่เราอยู่ในร่างกาย That's who you really are. นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ละคน The physical form is flawless because it's a projection of the pure hue from the white core of your spherical being. ร่างกายที่เราเห็นนั้นเป็นร่างกายเหมือนเป็นพลังงานนะคะเพราะว่าเป็นการร่างกายที่แอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรามาเพื่อทำปรากฏร่างให้เป็นเหมือนกับเป็นร่างทางพลังงาน It looks physical, but it's pure energy. เป็นร่างกายเหมือนกับเป็นพลังงานบริสุทธิ์ And so, out here, we are telepathic with each other. ตอนนี้นะคะที่เราลอยกันอยู่เรากำลังใช้การสื่อสารทางจิต It's a pure form of communication. เป็นการสื่อสารที่เป็นบริสุทธิ์ The omnipresent energy we float in connects everything and everyone. สนามพลังงานของฮิวนะคะหรือสนามพลังของพระผู้สร้างเนี่ยเชื่อมต่อทุกสิ่งเข้าด้วยกัน Out in space, it sounds like gentle roaring thunder under your feet. ในชั้นบรรยากาศนะคะเราได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ใต้เท้าของเรา And that sound and the visible golden white light that you now see is around you between the Earth, the Moon, the Sun, and the stars and other galaxies is a white golden light. ซึ่งเสียงที่เราได้ยินนะคะมันก็มาจากเสียงที่เป็นจากแสงสีขาวพลังแสงสีขาวทองอยู่รอบๆตัวของพวกเราเป็นหมดเลย
It is a living, omnipresent, meaning everywhere energy that we're also made of that supports all things that are material, like moons and suns and galaxies and stars. เป็นพลังงานของการดำรงอยู่นะคะที่เชื่อมต่อทุกสิ่งเอาไว้ด้วยกันพลังงานที่ซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ดวงดาวตัวเราเองหรือว่ากาแล็กซี่ต่างๆ I can only tell you the truth about this. Whether you can accept it, acknowledge it, or wake it up and grab onto it, that's up to you. ก็ทำได้เพียงแต่เอาความจริงมาบอกให้ฟังนะคะแต่พวกเราจะยอมรับไหมรับรู้ไหมจะเข้าใจไหมอันนั้นคือขึ้นอยู่กับแต่ละคน There are other beings here around Torellian. He's 18 feet tall. We're not. He's simply showing us the form he had over 1 billion years ago when they were finished with that stuff. ก็คือเป็นbeing นะคะที่ปรากฏตัวให้เห็นก็คือสูงประมาณเท่าไหร่นะ10 ฟุตนะคะก็ตัวสูงอยู่นะคะ Human forms on Earth have two-stranded DNA. สำหรับมนุษย์เราคนบนโลกเราDNA ของเราจะมีอยู่2 สาย Humans on my home planet of Nerexalum, the last one I came from, have 4-stranded DNA. ส่วนดาวลูกไก่นะคะคือเป็นดาวที่สกอตเพิ่งจากมาก่อนหน้าบนโลกก็จะมี DNA 4 สาย Torellian and his race, who developed all these forms that could run higher faculties of the spherical Atma through them, have 12-stranded DNA. ส่วนของเทอร์เรียนเองเนี่ยนะคะก็เป็นเป็นแอดมาที่วิวัฒน์มามากแล้วนะคะมีหลายเกิดมาเป็นหลายพันปีแล้ว DNA เขามี12 สาย Well, they did until they dissolved those bodies and stored them. คือมี DNA 12 สายจนถึงช่วงเวลาที่เขาเก็บ DNA ของเขาไว้เป็นพลังงานนะคะ They do not have the need to run around and go to the bathroom and eat food and push bodies around. They've way evolved beyond that. Here's the deal. You have Sere's DNA in your human body. ซึ่งเผ่าพันธุ์ของเซเรเนี่ยเขาวิวัฒน์จนไปถึงขั้นที่เขาไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำเองแล้วไม่ต้องเอาร่างกายไปทำโน่นทำนี่นะคะเพราะว่าเขาวิวัฒน์ไปมากแล้วว่ามี DNA 12 สายแต่พวกเราทุกคนเองเราก็มี DNA ของเซเรอยู่นะคะ What they're showing you, Torellian's showing you in his presence, just by being here, is your potential. คือเธอได้มาปรากฏให้พวกเราเห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นความเป็นไปได้ที่พวกเราทุกคนก็จะเป็นเหมือนเผ่าเซเรวิวัฒน์กันแบบนั้นได้ Here we can meet with someone as wonderful as Torellian, a very dear personal friend of mine. But they will not show up on Earth until after Earth is transformed. เดี๋ยวจะมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่รักของสกอตเนี่ยนะคะจะมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นกันซึ่งเพื่อนคนนี้นะคะก็จะยังไม่มาปรากฏตัวบนโลกนะคะคือไม่เข้ามาปรากฏตัวให้เห็นบนโลกเนี่ยจนกว่าจะมีการ disclosure เกิดขึ้น The entire Seres race no longer has physical bodies like we do on Earth. ซึ่งเขาเองก็คือมีร่างกายเนี่ยนะคะเหมือนกับคนบนโลกเซเรไม่มีนี่แหละนะคะ Can you imagine a bunch of 18 to 25 feet tall humans stomping around on Earth around people as they are now? คือถ้าเผ่าเซเรเนี่ยเขาจะมีความสูงประมาณที่18 ถึง 25 ฟุตนะคะลองจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเผ่าเซเรเผ่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเข้ามาปรากฏบนโลกตอนนี้จะเป็นยังไง No. People first need to have their subconscious sphere awakened so it's nothing more than a memory and can no longer misdirect them. คือคนบนโลกเนี่ยต้องconsciousness หรือว่าจิตสำนึกน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะก็ไม่อย่างนั้นถ้าอยู่มาเจอเนี่ยก็คือน่าจะเกิดความกลัวความอะไรได้ What I'm sharing with you out in space with Torellian is telepathic. This means this awareness cannot be reversed in you. It can only go onward and upward from this moment forward. สิ่งที่สกอตมาแชร์ให้พวกเราฟังเนี่ยนะคะก็คือเป็นการรับรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้จิตสำนึกของพวกเราแล้วมันก็จะพอได้รู้แล้วมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะรู้ไปแบบนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้มากขึ้นไปเรื่อยๆ When you look out in space and you look past Torellian, you're going to see two other
prominent beings that go with us on these journeys. They are master teachers. ถ้าเรามองผ่านTorellianไปนะคะเราก็จะเห็นมาสเตอร์อีก2คนนะคะที่จะมาร่วมเจอร์นี่กับพวกเราด้วย One off to is standing in the circle with us, the few of us beings in a big circle around Torellian. His name is Ramu. He has a maroon-colored robe on and a belt and sandals. มาสเตอร์คนที่เราจะเห็นนะคะก็คือมาสเตอร์รามูนะคะก็คือใส่ชุดออกสีเป็นแดงเลือดหมูนะคะแล้วก็มีเป็นเชือกร้อยที่เสื้อนะเป็นเข็มขัดแล้วก็ใส่รองเท้าแซนดล He has a short cropped black curly beard and short cropped black curly hair, swarthy skin. Looks like he's Tibetan, but he's not. ลักษณะของมาสเตอร์รามูนะคะก็คือมีผมบอกหยิกแบบสุดนะคะแล้วก็มีหนวดมีเคราสีดำนะคะก็ลักษณะเหมือนคนที่มาจากประเทศทิเบตแต่ไม่ได้มาจากทิเบตนะคะ He holds in his right hand a 6-foot-tall quartz crystal staff glowing with gold light, crested with the symbol of an ankh on top, which is a cross with a vertical oval hole on top. แล้วในมือขวาของมาสเตอร์รามูนะคะก็ถือเหมือนเป็นไม้เท้านะคะหูของไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์เหมือนอาร์มของชาวอียิปต์นะคะที่เป็นกลมๆและมีอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแขนออกไปด้านข้างทั้งสองข้างเป็นคริสตัลในส่วนหัว On the other side, away from Torellian, on the opposite side of the circle, standing between myself and others, is a being named Opelum. อีกมาสเตอร์นะคะที่มากับเราด้วยในครั้งนี้ก็คือมาสเตอร์โอเปร่านะคะที่ยืนอยู่ระหว่างสกอตกับโทเรเลียนนะคะ Ramu and Opelum are revealed in the Emerald Doorway book, the first book of the Parallel Time Trilogy. รามูกับโอเปร่าเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวละครที่พูดถึงในหนังสือ3 เล่มจบนะคะอย่างว่า Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe. What they're doing in present time now is different from what happened with them in the book over 100,000 years ago. สิ่งที่พวกเขาทำตอนนี้นะคะก็อาจจะต่างจากรายละเอียดในหนังสือที่เขียนและรายละเอียดที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ100,000 กว่าปีก่อน Both beings have what are called immortalized bodies, not like the Seres. Their genes don't break down. The telomeres on the DNA do not shrink when the cells divide. They don't age. ทั้ง2มาสเตอร์เนี่ยนะคะใน DNA ของเขาในเทโลเมียร์ของทั้ง2มาสเตอร์เนี่ยมันไม่มีการหดสั้นฉะนั้นพวกเขาก็จะไม่เขาเรียกอะไรนะเหมือนอายุเป็นหนุ่มสาวตลอด That's just higher science. อันนี้ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าขึ้นไปอีกนะคะ It means that Seres and another race called the Xeontranamus on the other side of the Milky Way galaxy have mastered genetic science. ก็คือหมายความว่าเซเรนนะคะแล้วก็เซนทรัลนามูสที่อยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซี่ของเราเนี่ยนะคะเขามีวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากๆเลย The billion plus genomes on the twin-stranded DNA of a human, each one is a switch. คือในจีโนมที่มีเป็นพันล้านเนี่ยนะคะในแต่ละจีโนมหรือในแต่ละ DNA มันมีปุ่มสวิตช์นะคะใช้เปิดปิด If you know the frequency of sound that controls each switch, you can turn them off or on. ถ้าเรารู้จัก frequency หรือคลื่นความถี่ในแต่ละปุ่มในแต่ละสวิตช์นะคะเราจะสามารถควบคุมให้ระบบเนี่ยมันเปิดหรือปิดได้ If you know the gene switch for the telomeres, which shrink at the end of the DNA every time the cells divide, we call aging, then you can stop that so they don't shrink. ถ้าเรารู้คลื่นความถี่ในจีนที่จะไปเปิดปุ่มเทโลเมียร์ไอ้พวกนี้ได้เราก็สามารถจะมีอายุยืนยาวไม่แก่ได้ Remember, that's just a physical DNA body. It's like a machine that you run. แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหมือนกับ DNA ของทางกายภาพนะทุกคนมันก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ทางกายภาพนะคะ You, the spherical being hovering above a form that looks like you, that's perfect energy, about 36. ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือAtmaนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นทางพลังงานของเราที่มีอายุประมาณ36 ปี The real you doesn't age anyway. เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราก็ไม่มีวันแก่เท่าอยู่แล้ว You can
200 billion years in Earth terms and age. But the Atma you are is timeless, spaceless. It is ageless. เราสามารถเราสามารถได้ยินปะคะเราสามารถจะมีอายุกันได้เป็น200 พันล้านปี Hold on, I have a problem with my microphone. Yeah, a little bit of a problem with the sound. Yeah. It'll clear up. เราสามารถมีอายุกันได้เป็น200 พันล้านปีนะคะแต่ว่าในทางแอดมาเราไม่มีอายุเหลือเราอยู่กันได้เป็นตลอดไปเลยตลอดกาลเลย When you look out in space, all of us in a circle around these beings, there is another being who's present here. His name is Satnam. ทีนี้เรามองไปที่บรรยากาศรอบๆเรานะคะเราจะเห็น being อีก being หนึ่งก็คือว่าชื่อสัตนามนะคะ Now, who is Satnam? ใครคือสัตนาม Where does he reside? เขาว่าอยู่ที่ไหน It means true name, first sound. สัตนามก็คือความหมายก็คือ true name ก็คือชื่อที่แท้จริงแล้วก็เสียงเป็นเสียงแรก You can see him standing up in the space above Torellian's spherical being. จะเห็นว่าสัตนามนะคะยืนลอยอยู่เหนือทอร์เลียนนะคะในชั้นบรรยากาศ He looks to be about 6 feet tall. สัตนามสูงประมาณ6 ฟุตนะคะ He has a short white tunic dress from his waist down to his bare ankles. ชุดของสัตนามก็คือเป็นเหมือนกับนุ่งเป็นกระโปรงนะคะตั้งแต่สะโพกลงมาจนถึงข้อเท้า He's bare-chested, strong, virile, about 36 years old appearing, but ageless, bald, with 2 gold circular bracelets on each of his upper arms. สัตนามนะคะก็คือหน้าอกเป็นแผงก็คือเหมือนกับคนเป็นร่างกายมีกล้ามนะคะแล้วก็จะเห็นเป็นกำไลสีทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างแล้วศีรษะคือไม่มีผมนะคะ He is the governor, you might say, of the Atma plane, first division above beyond the void. ถ้าเปรียบเทียบสัตนามก็เหมือนกับเป็นผู้ปกครองนะคะเป็นผู้ปกครองมิติที่5ผู้ดูแลมิติที่5ที่อยู่ที่เหนือนิพพานขึ้นไป Often you'll hear a single high note of a pure float playing when you're in his presence. เราจะได้ยินเสียงมันเสียงเป็นขลุ่ยเป่าขลุ่ยตลอดเวลาที่สัตนามมาปรากฏตัวนะคะ The spherical being that he is hovering above this form he's choosing to show you is very large. ร่างกายที่สัตนามมาปรากฏตัวให้เราเห็นเนี่ยนะคะจริงๆก็อายุประมาณปรากฏให้เห็นอายุประมาณ36แต่ปรากฏตัวเห็นเป็นร่างกายที่ตัวใหญ่อยู่นะคะ He's here because you're supposed to be able to go communicate with him beyond the void. ตอนนี้คือเขามาปรากฏตัวให้เราเห็นแต่จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้เหนือนิพพานขึ้นไป He's just showing you that he's a real contactable being. ที่มาปรากฏตัวให้เราเนี่ยนะคะก็คือทำให้พวกเรารู้ว่าเราสามารถจะติดต่อจากเขาได้ To have access to such a teacher, การที่เรา No, let me finish. You have to go through the hue. การที่เราจะติดต่อสื่อสารอะไรกับสัตนามได้เนี่ยนะคะก็คือหมายความว่าเราจะต้องมีการเชื่อมต่อกับฮิวก่อน And then by saying his name on the incoming breath and the outgoing breath, like Sat Nam. Breath in, breathe out mentally. You don't have to do it out loud. เวลาที่เราจะเชื่อมต่อนะคะคือเราเหมือนกับเราส่งฮิวเข้าไปนะหายใจเข้าเป็นซาร์หายใจออกเป็นนามแต่ไม่ต้องส่งเสียงออกมาก็ได้เราแค่คิดนะคะก็คือเชื่อมต่อกับฮิวซาร์นาม The hue is an omnipresent living energy connected to the source behind all life, just like you are. ฮิวเป็นพลังงานนะคะของพระผู้สร้างที่เชื่อมต่อกับทุกสิ่งที่เราเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้างได้เลย It cannot be manipulated, it cannot be controlled, it cannot be possessed or abused.
ฮิลไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครควบคุมไม่มีใครสั่งการหรือไม่มีใครทำอะไรกับพลังงานของฮิลได้ It is a co-creative manifesting power. We imagine in it, and it manifests what we imagine. เป็นพลังงานที่ช่วยในการโคครีเอทร่วมสร้างสรรค์ให้พวกเราสิ่งที่พวกเราจินตนาการแล้วพลังงานของพระผู้สร้างจะช่วยสร้างสรรค์ให้มันเป็นจริง So you can see the importance that we must be careful what we choose to imagine. ดังนั้นแล้วพวกเราจะต้องมีความระมัดระวังในการที่พวกเราจินตนาการนะคะว่าพวกเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า The purpose of this work on this planet has a number of different aspects to it. ในการทำงานตรงนี้นะคะมันก็มีหลายจุดประสงค์หลายระดับหลายเลเวลนะคะ Things are underway now that never occurred in the entire history of the Galactic Alliance or the multidimensional universe. เรื่องของประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกเรื่องของมิติอะไรต่างๆนะคะ There's a new type of consciousness coming from the upper realities beyond the void down into the lower worlds to unfix and unfinish them so they can change. สนามพลังงานของจิตสำนึกใหม่ที่เข้ามายังในสนามพลังงานของโลกของเราซึ่งในพลังงานของโลกของเรามันมีพลังงานที่เขาเรียกภาษาอังกฤษ unfix unfinish นะคะเป็นพลังงานที่ทำไม่เสร็จหรือพลังงานกรรมนี่แหละพลังงานตรงนี้แหละเข้ามาเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง The books are about extraterrestrials, including myself. Let me finish. They're about extraterrestrials, including myself. But they're about much more than just understanding life beyond Earth. ในหนังสือนะคะก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของต่างดาวต่างมิติรวมถึงสกอตเองก็เป็นต่างดาวต่างมิติแต่มันมีอะไรที่มากกว่าคำว่าต่างดาวต่างมิติ This work is set up in such a way that it functions to help people have direct experience of their own. หนังสือนี้นะคะจะช่วยก็ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อช่วยทุกคนได้มีประสบการณ์ตรงของตัวเอง When you go to my website at paralleltime.com, you can find a Hugh recording there. ถ้าไปที่เว็บไซต์ของ scottparalleltime.com นะคะจะไปหาเจอคำว่า Hugh นะคะเป็น record บันทึกเสียง Hugh ก็ไปสามารถเปิดฟังได้ It's on the link at the top of the page that says about Scott-Hugh, H-U. ให้ไปคลิกคำว่า about Scott Hugh นะคะแล้วก็ไปกดได้เลย There is a function at the top right of the main page that allows you to translate the website from English into Thai or any other language. ด้านมุมขวาของเว็บไซต์นะคะจะมีภาษาเราก็ไปเลือกกดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆก็ได้ So you can read about the Hugh when you click that link, and then you can go on the journey with my voice in 3-part harmony, sending out a continuous Hugh for almost 24 minutes. แล้วก็เราไปเลือกภาษานะคะแล้วก็ให้เราไปเลือกคิวก็ได้นะคะและเปิดฟังเสียงก็คือประมาณ24นาทีเป็นเสียงของสกอตนะคะ There's no cost for this. แล้วก็ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าฟังได้เลย There is a round whole sound of eternity running through that recording I did not put there. แล้วก็จะมีเสียงแบบมีเสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะที่มีมาเสียงคุมเสียงของสกอตอยู่อะเป็นเสียงที่สกอตไม่ได้เป็นเสียงของสกอตเองนะแต่มีเสียงเข้ามาในช่วงระหว่างการบันทึก Ambassador Torellian put that there. เป็นเสียงเป็นสิ่งที่มาสเตอร์Ambassador Torellianใส่เสียงนั้นให้ในบันทึกของสกอตนะคะ If you listen to it, you'll hear it running through the middle of it. ถ้าเราไปฟังกันเราก็จะได้ยินเสียงนั้น And then you're in contact with the omnipresent thing you call divine spirit or some other thing. หรือเราจะเข้าไปก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างนะคะ From that point forward, anything is possible. หลังจากจุดที่เรามีการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยได้ If you haven't forgotten, we're still out in space around Torellian, exploring this stuff
free from the negative influences of the atmosphere of the planet Earth. ตอนนี้เรายังไม่ลืมนะคะว่าเรากำลังยังลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศกับ Ambassador Torellian. When you look out in space beyond the moon, you'll see a doorway open. It's kind of like a spinning vortex of blue-green light, spinning clockwise, and then it widens. เมื่อเราหันไปทางพระจันทร์นะคะเราจะเห็นเป็น vortex นะคะหรือเป็นประตูเนี่ยเปิดขึ้นมานะคะเป็นเหมือนน้ำไหลสีฟ้าเขียวนะคะ It's wide at the front side facing us, then it gets narrow, and then it widens on the other side, and you can look right through it and see the planet Saturn with its ice rings as if it was just right there. เราจะมองเข้าไปใน vortex ตรงนี้นะคะคือด้านปลายมันจะเป็นเหมือนเปิดกว้างแล้วพอเราเข้าไปอยู่ใน vortex นี้นะคะมันก็เหมือนด้านล่างของเรามันจะแคบแล้วด้านปลายที่เปิดกว้างก็จะเห็นเป็นดาวเสาร์ We are orbs hovering around Torellian with several master teachers, Ramu, Opelum, and Satnam hovering above Torellian. There's a great big sphere we call the Atma above Satnam, and we're moving as a bunch of planets around the sun would right into that vortex. เราก็คือเราจะยืนอยู่รอบๆเราเป็นเหมือนกับลูกไฟนะคะพลังงานเป็นไฟกลมๆนะคะแล้วก็ยืนรอบๆมาสเตอร์Ambassador Torellian แล้วก็มีมาสเตอร์แล้วก็ซัดน้ำที่ลอยอยู่นะคะลอยอยู่เหนือ Torellian นะคะแล้วก็เป็น Atma ใหญ่ๆนะคะเราก็จะเข้าไปใน vortex ตรงนี้ As we pass through the middle of it, you can see through it, and it's brilliant light, but you can see the white golden light beyond it that makes up the energy of the entire multidimensional creation. เราเข้าไปใน vortex นี้นะคะเรามองไปรอบๆเลยแล้วเราเห็นกาแล็กซี่รอบๆข้างๆเราแล้วเราเห็นแสงเป็นพลังงานต่างๆเป็นสีสันอะไรนะคะเราสังเกตดูดีๆระหว่างที่เราเดินทางเข้าอยู่ใน vortex นี้ In the center of that narrowing area, we appear like the whole group of us appears like the size of a dime, a small coin, next to a size of a dinner plate. So it's quite wide in the middle of it. ให้เราเปรียบเทียบนะคะว่าในความกว้างของ vortex เปรียบเทียบเหมือนพวกเราเป็นเหรียญแบบเหมือนกับเหรียญสลึงที่อยู่บนจานอาหารใหญ่ๆนะคะเพราะว่าเวลาพวกเราที่ลอยเข้าไปใน vortex หรือ Torellian นี้พวกเราลอยขึ้นไปเนี่ยไซส์ของพวกเราถ้าเปรียบเทียบกับสนามของ vortex นะคะ In the next moment, we find ourselves shot at high speed, very high speed, until we are hovering above the ice rings of the planet, the ice rings that circle the planet Saturn. เราก็ลอยขึ้นไปนะคะจนไปปรากฏตัวอยู่ที่ก้อนน้ำแข็งที่อยู่รอบๆดาวเสาร์ The rings that circle the planet Saturn are actually made out of huge chunks of ice, water, about a mile and a half thick. น้ำแข็งที่อยู่รอบๆดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็คือสร้างขึ้นมาจากน้ำนะคะก็มีความใหญ่ความกว้างประมาณ1 ไมล์เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ As the spherical beings we are, we don't need to breathe. We don't need oxygen. We don't feel heat or cold. ในการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจเราไม่มีความรู้สึกของการร้อนการหนาวนะคะ When you look down in the ice rings, you'll see that mile-long cylindrical ship with a blue anti-gravitic light around its silver-gray hull. Down inside the ice rings, stationarily hovering there. พอมองเข้าไปนะคะเราจะเห็นเป็นยานแรกที่ยาวประมาณเป็นสีออกเงินๆนะคะดวงๆความยาวประมาณไมล์กว่าๆนะคะ You can see a bridge control room curved around the front, and you know that on the other side, a mile away, is an identical bridge control room, so it can travel each way, any direction. เราจะเห็นมันเป็นห้องบัญชาการห้องสั่งการนะคะอยู่ทั้งด้านหัวและด้านท้ายของยานลักษณะเหมือนกัน You can see there are 3 or 4 Scout-class ships, about 30 feet across, disc-shaped, same blue anti-gravitic light around their hulls, and 3 semi-spheric, half-spherical pods underneath in a triangular formation. เราจะเห็นยานลูกนะคะประมาณ3 ลำก็คือความกว้างของรัศมีประมาณ30 ฟุตนะคะแล้วก็มีลำแสงสีน้ำเงินลักษณะคล้ายๆแสงสีเดียวกับยานนะคะกำลังจะบินเข้าตัวยานแม่ We're going to move to the back about a third from the bridge control room. You can see
And you come approach the hall and you can see these horizontal, vertical observation window portals. ตอนนี้นะคะเราก็คือเข้าไปห่างจากห้องบัญชาการประมาณ3/4ของยานนะคะเป็นส่วนกลางที่ยานนำจอดแล้วเราก็จะเห็นเหมือนกับมีหน้าต่างที่เราไว้สังเกตการออกไปนอกยานได้ก็เป็นเหมือนเป็นก้อนน้ำแข็งของดาวเสาร์ We're going to move inside the hall. We're going to pass right through it. And when you look down, you realize that your physical human appearing body, perfect and flawless, about 36, is wiggling bare feet in a plush blue carpet. ตอนนี้นะคะเราก็คือเข้าไปในยานแล้วเราก็เข้าไปยืนอยู่บนพรมสีขาวๆในยานนะคะโดยเท้าของเราสัมผัสกับพรมนุ่มๆสีขาวบนยาน And so you're in a chamber now that's 60 feet high and hundreds of feet long, and you can see these horizontal, convex, meaning they point outward, little bubbles, oval shaped, and they go all the way down the hall. These are observation windows for the personnel. ตอนนี้เราเข้าไปห้องที่เราเรียกว่าเป็นฮอลล์นะคะก็คือมีความกว้าง60ฟุตยาวประมาณ100ฟุตนะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างที่ออกมองไปรอบๆข้างนอกเนี่ยนะคะข้างนอกยานเนี่ยอยู่เรียงยาวเลย When you look around us, you're going to see that we're all standing in a bunch of rows and Torellian standing 18 feet tall behind us. The ceiling is 60 feet, so he's still well below that. เราก็จะเห็นเทอร์เรียนยืนอยู่นะคะซึ่งเทอร์เรียนเนี่ยก็สูง18ฟุตนะคะแต่ว่าด้วยความกว้างใหญ่ของยานเนี่ยก็คือสูงกว่ามันกว้างสูง60ฟุตอย่างเงี้ยเทอร์เรียนก็ยังมีสเปซให้เขายืนอยู่ได้ And then you look and see there are these oval glass top blue tables with egg-shaped white chairs with blue cushions. And a man and a woman is standing up from behind them, about 6 feet tall. They look to be about 38 years old. ที่ยานนี้นะคะเราก็เห็นเป็นโต๊ะกระจกนะคะออกสีน้ำเงินนะคะแล้วก็อี้เป็นรูปเลข8แล้วก็มีคู่สามีภรรยานะคะสูงประมาณ6ฟุตอายุประมาณ36ปีนะคะยืนต้อนรับพวกเราอยู่ They are the co-commanders. They are a mated couple. They are human. They are not from Earth. And there are 300 of the ship's personnel, 300, standing in the carpet all around these little tables to greet us. คู่สามีภรรยาที่เราเห็นนะคะก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็เหมือนกับเป็นผู้ช่วยผู้บังคับบัญชาแล้วก็คือเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ของยานนะคะ300คนยืนรอบๆพรมรอบๆตัวพวกเรา When you read the Sayre's agenda book, you will find their names. ถ้าอ่านหนังสือ The Series Agenda นะคะเราก็จะได้ทราบชื่อของพวกเขา They are also master teachers. แล้วพวกเขาก็เป็น Master Teacher ด้วย But not from Earth. แต่ไม่ได้มาจากโลกนี้นะคะ When you learn the names of certain extraterrestrial beings, you can call upon them to help you when you're out of your body at night, every night when you put the body to sleep. เวลาที่พวกเรารู้จักชื่อของ Master ต่างๆเราก็สามารถจะเรียกชื่อของ Master ให้มาช่วยพวกเราได้ทุกคืนเลยเวลาที่พวกเราหลับและต้องการให้พวกเขามาช่วยอะไร Some of the beings on this ship are master teachers. They go to the Hugh Expansionary Academy on some of our journeys. That's far above Satnam's realm, far above the void. ซึ่ง Master Teacher ที่นี่นะคะเขาก็ไปที่ Hugh Expansionary Academy กับพวกเราด้วยเวลาที่พวกเราไปออกบางเจอร์นี่นะคะ When we work in the Hugh, there's a certain form of protection that's provided that you have to experience for yourself. เวลาที่เราทำงานกับเชื่อมต่อกับ Hugh นะคะเราจะได้รับการเชื่อมต่อเป็นอัตโนมัติเลยเราจะเข้าใจก็คือเราต้องมีประสบการณ์ตรงกับคุณเชื่อมต่อไปนะคะ It will not create your world differently for you, but it will help you create it differently for you. คือพลังงานของ Hugh เนี่ยจะช่วยให้เราสร้างสรรค์ในสิ่งที่มันแตกต่างจากสิ่งที่พวกเราเคยสร้างสรรค์กันมาในอดีต No being, no human being actually has any power to manifest anything
จริงๆแล้วไม่มี being คนไหนหรือไม่มีคนไหนเลยนะคะเวลาคือเราคิดว่าเราคิดอะไรแล้วได้อย่างนั้นมันไม่ใช่มาจากตัวเราแต่มาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างทั้งหมดเลย We imagine in it properly, and it manifests what we imagine. The one power does this for all things. เราจินตนาการในสนามพลังงานของพระผู้สร้างและสนามพลังงานนี้ก็จะปรากฏสิ่งที่เราจินตนาการนั้นให้เราได้เห็นมาปรากฏในชีวิตของเรา Remember, this is telepathic. This means while we're in this journey, on this experience, we are really there. นี่คือเป็นการสื่อสารกันทางจิตนะคะเมื่อเรามีการจินตนาการถึงหมายความว่าเราก็อยู่ตรงนั้นด้วย These 300 ships personnel have all types of human bodies, tall and short, different skin colors, different eyes, snake-like green, violet eyes, longer earlobes, bigger eyes, all kinds of slight differences, but they're all human or humanoid. There's ones with snake-like skin, but it's not scales, it's smooth and beautiful looking, and they're kind. They're not reptilian. They're เจ้าหน้าที่300คนที่ยืนอยู่รอบๆเราเนี่ยนะคะคือมีลักษณะหลากหลายเผ่าพันธุ์หลายสายพันธุ์มากซึ่งพวกเขาเองก็เป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าเป็นฮิวแมนนอยด์เป็นอะไรด้วยนะคะหลายคนมีตาโตหลายคนหูยาวหูกว้างบางคนสีผิวไม่เหมือนเราตาคนหลากหลายสีมีทั้งผิวหนังที่เป็นเหมือนกับเรปทิเลียนสีม่วงแต่ผิวจะเป็นแบบลื่นๆมีหลายขนาดทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเตี้ยตัวสูงนะคะมีหมดเลย There's a 9 foot tall male and female, hairy like a lion, with a lion head, and 2 arms and 2 legs. They are called pashats. แล้วก็จะมี being หนึ่งนะคะที่สูงประมาณ9 ฟุตนะคะลักษณะก็คือมี2 ขา2 แขนเหมือนเราแต่ลักษณะคล้ายๆเป็นสิงโตนะคะเราเรียกว่าพาชันนะคะ They also have Sayre's DNA in them. ซึ่งเขาเองก็มีDNA ของเซเรย์อยู่เหมือนกัน They're very powerful. They have very fast nervous systems. The one thing tyrant races are most afraid of, like reptilians and greys and some others, are the pashats. มีกำลังวังชาเยอะมากนะคะแล้วก็มีความเร็วสูงมากแล้วก็พวกเรปทิเลียนเองเนี่ยเขาก็จะกลัวพาชันมากเลยนะคะด้วย power ที่มีเยอะมากๆ There are over 450 million spacefaring worlds in the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. มีทั้งหมด450 ล้านเผ่าพันธุ์นะคะที่เป็นสมาชิกของกาแล็กติกที่มาจาก 5,000 คนตัวแทน 5,000 คนเวลาที่เรามีการพากันไปประชุมนะคะ The central governing planet of those worlds is located on a world near the galactic core of the Milky Way galaxy. ดวงดาวที่ของพวกเขาอยู่เดี๋ยวนะคะกาแล็กติกที่เขาอยู่ก็คืออยู่ตรงศูนย์กลางจักรวาลของกาแล็กซี่กันนะของพวกเรานะคะ It is called Zetranami 1. ส่วนดาวเซตรานามิวันเนี่ยที่พูดถึงเนี่ยนะคะก็คือจะอยู่ใกล้กับศูนย์กลางกาแล็กซี่ค่ะ It's a planet that you can see because we're there right now. That's called direct projection. 4 times bigger than Earth with no polar ice caps. ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของดาวเซตรานามีเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถมองเห็นได้เลยเพราะเป็นการเราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางจิตขนาดจะใหญ่กว่าดาวโลกของเราประมาณ4 เท่า There's 3 moons the size of Earth at different distances with no polar ice caps with life on them circling it. ซึ่งที่ดาวเซตรานามีเนี่ยนะคะเขาไม่มีขั้วโลกของเราแล้วก็มีขนาดดวงจันทร์เท่ากับโลกของเรามีอยู่3 ดวงนะคะ This planet and its 3 moons circle what is called a trinary sun system. ดาวดวงนี้นะคะก็คือจะมีดวงจันทร์3 ดวงแล้วก็จะมีดวงอาทิตย์3 ดวงเราเรียกว่า trinary system นะคะ This means that there are 3 suns, a great big young blue-white giant, a yellow sun many times bigger than our own at a distance, and further out a red dwarf. ก็
ก็คือจะมีดวงอาทิตย์3ดวงก็คือดวงแรกก็คือเป็นดวงใหญ่ออกสีน้ำเงินขาวดวงถัดมาก็เป็นดวงสีเหลืองๆนะคะเหมือนกับดวงที่ของเราแต่ใหญ่กว่าแล้วก็อีกดวงหนึ่งเราเรียกว่าเป็นดวงออกสีแดงๆนะเป็นอาทิตย์ที่เราใกล้จะดับ Most of the suns that have planets circling them outside of our single sun, our solar system, have either two suns or three. จริงๆแล้วนะในระบบสุริยะระบบที่นอกเหนือจากโลกของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบอื่นที่เขาจะมีดวงอาทิตย์2ดวงหรือ3ดวงนะเยอะเลยนะคะ The closest star to our sun is a binary star system. There's two suns circling each other. ดวงดาวที่ใกล้สุดกับโลกเราก็จะเป็นดวงดาวที่มีระบบดวงจันทร์ดวงอาทิตย์2ดวงนะคะ This is just in the physical universe in this parallel dimension. นี่เป็นเพียงแค่โลกของเราทางกายภาพคู่ขนานเดียวกับโลกของเรานะคะ Out here in space, as spherical beings, we can understand stuff that cannot be stuffed into a human brain. ซึ่งbeing ต่างๆเนี่ยนะคะเขาสามารถเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีนะคะโดยไม่มีข้อจำกัดอยู่เพียงแค่สมองเล็กๆเหมือนคนบนโลกของเรา Although scientists on Earth, even the most classified, know that most suns are binary or trinary right now in present time, but they can't see them. They don't know how they work. They're not certain about anything. So they teach theory. ตอนนี้นะคะก็คือนักวิทยาศาสตร์บนโลกของเราเนี่ยเขาก็ได้มีการรู้แล้วแหละว่าระบบของดวงอาทิตย์จะมีระบบ2ดวงที่2ดวง3ดวงนะคะแต่ก็คือรู้เป็นทฤษฎีนะแต่ยังไม่เข้าใจการทำงานของระบบเขาว่าทำงานยังไง And theory is belief, it's not knowing. ทีเนี้ยทฤษฎีก็คือทฤษฎีนะคะมันยังไม่ได้เป็นรู้ด้วยประสบการณ์ตรงนะ When you find yourself standing on that blue carpet inside the Emerald Star Cruiser in the observation lounge again, the commander and his wife are standing there looking at you, telepathically greeting you with their right hand over their heart, on their chest area. And they slightly nod. It's a Galactic Alliance gesture of respect. But they know what they're doing. ขออภัยนะคะเรายืนเหยียดโครงกันสีน้ำเงินบนยาแป้งนะคะแล้วก็คู่สามีภรรยา2คู่นะคะก็ใช้มือขวาของเขาวางบนหน้าอกเป็นการแสดงความเคารพแบบกาแล็กติกซึ่งแสดงความเคารพต่อพวกเราทุกคนนะคะ It would be wise for each of you to return the gesture. Divine love is respect. การแสดงความรักการแสดงความรักตอบกลับเข้าไปด้วยการแสดงเหมือนกันนะคะคือมือท่าหน้าอกก็โค้งให้พวกเขาก็คือเป็นการตอบรับความเคารพของพวกเขา And we find ourselves in space, out in space above this Zetranami 1. Then we find ourselves in space outside the ice rings of the planet Saturn, looking at the Emerald Star Cruiser. And then we look up in space and find that there's a little cobalt blue star that flashes into existence, and it begins to spin clockwise until it opens millions of these little stars, creating another funnel vortex that goes upward, straight upward. ตอนนี้นะคะเราลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเห็นตัวเราเองลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวเซตรานนี่เห็นตัวเราเองลอยอยู่ชั้นออกมานอกของดาวเสาร์วงแหวนดาวเสาร์เข้าไปดาวเสาร์แล้วเราก็เห็นวอร์เท็กซ์หนึ่งนะคะที่กำลังเปิดขึ้นมาแล้วเรามองขึ้นไปสุดวอร์เท็กซ์นั้นนะคะก็จะเห็นปลายวอร์เท็กซ์ระหว่างข้างก็จะเห็นดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆมากมาย We got here on the hue. Now I'm going to take these tones and send them out in higher tone levels to create these doorways between here to the void, known to many Buddhist people, to Satnam's realm, who's with us, and then to the Hue Expansion Ray Academy. ก็จะมีการเชื่อมต่อกับเสียงของฮิวนะคะเพื่อเชื่อมต่อกับวอยหรือดินแดนของสวรรค์และเชื่อมต่อดินแดนของพระนามแล้วก็เชื่อมต่อของฮิวไป
mic about a foot away from your mouth, please? Just try to remember that so that it doesn't sound too muddled. When you hear these tones, consider that your center of your being is sending out the same tone with me. เวลาที่เราได้ยินเสียงฮิวเนี่ยนะคะขอให้บอกตัวเองด้วยนะคะว่าตรงคอยในที่หรือจากพลังงานตรงแกนกลางของพวกเราส่งฮิวออกมาพร้อมๆกับสกอต And it goes quite beyond the range of human vocal cords. You see that word? Go ahead. เสียงที่ส่งไปนะคะมันก็คืออาจจะเกินเส้นเสียงที่เราจะส่งถึงกันนะคะ When you look up now, you see a vortex spinning clockwise. It looks like blue-green luminous water, but it's not water. It is a doorway. เรามองออกไปนะคะเราจะเห็น vortex นะคะที่หมุนเป็นตามเข็มนาฬิกาสีออกน้ำเงินเขียวนะคะจริงๆแล้วมันคือประตูเขาเรียกว่าเป็น doorway นะคะประตูในการเชื่อมต่อ And Torellian is moving us up. He is the center of focus of attention, simply to keep us on track. Torellian ก็คืออยู่เป็นจุดศูนย์กลางให้พวกเรานะคะให้พวกเราได้เป็นจุดโฟกัสให้พวกเรานะคะให้พวกเราได้ตามไปได้ And as we move up through this whirling energy vortex, we're suddenly shot up in a blur of lightning light. And we come out the other side, and you're in this pale blue void. อันนี้นะคะเราก็ออกมาจาก vortex นี้แล้วนะคะเหมือนกับเป็นแสงเหมือนฟ้าแบบสว่างฟ้าแลบแป๊บนึงอะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็พอออกมาเราก็เจอเป็นบรรยากาศของดินแดนแห่งความว่างที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ The sound here sounds like millions of men and women's voices with perfect vocal cords, sending out the hue on multiple dimensional levels. เราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นล้านๆคนล้านเสียงเลยล้านคนประสานเสียงกันเลยนะคะประสานเป็นเสียงฮิวส่งออกไปในทุกมิติเลย It's very beautiful beyond the ability to describe in human words. ที่สวยงามมากเลยนะคะคือหาคำบรรยายจากทางโลกคงหายากนะ When you look into this vast void, around and below and around you, that's all you see in every direction. There doesn't appear to be anything solid here. เรามองไปรอบๆด้านข้างๆนะคะมันเป็นพลังงานและทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบของแข็งเหมือนทางโลกทางกายภาพของเรานะเป็นพลังงานทั้งหมด
This is because the void is a barrier between the upper realities and the lower dimensions of time and space. ซึ่ง void เนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่เป็นกั้นกลางระหว่างที่ lower world กับ upper world นะคะ There doesn't appear to be any direction you know to go because it all looks the same. But we can feel that we are moving forward with Torellian. He's at the center and we're all circling around him like planets around a sun, moving into the distance. คือที่ void เนี่ยที่แดนของความว่างมันเหมือนกับไม่มีทิศทางว่าเราจะไปที่ไหนยังไงเพราะทุกที่เนี่ยมันเหมือนไปหมดนะคะแต่ว่า Torellian เนี่ยจะเป็นจุดที่ให้เราโฟกัสแล้วให้ตามไปว่าเราจะเดินไปทิศทางไหน And away in the distance you can see a little pinpoint of white light that's growing and widening. แล้วก็เราเห็นไปที่ระยะไกลๆนะคะเราเห็นเหมือนกับเป็นแสงที่เป็นแสงฟ้าแลบแวบเนี่ยเป็นเล็กๆเนี่ยนะคะว่าเราจะรู้ว่าเราจะไปที่นั่นกัน Until, as we approach it, it extends and becomes this white, luminous, radiant, bright white golden beach that extends as far as you can see in each direction and then starts to curve as if it surrounds something round. ที่เราออกมาเห็นนะคะเราก็จะเห็นเป็นทรายสีขาวทองนะคะซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยพอเห็นจนสุดลูกหูลูกตาถึงจะเห็นว่าค่อยๆเป็นทางโค้งนะคะซึ่งเป็นดินแดนของทรายที่เป็นทรายขาวปกคลุมในกว้างใหญ่ไพศาลมาก And then we come to stop on this white luminous beach. It's a beach at the edge of this ocean of pale blue light. ทรายขาวที่เราเห็นก็คือเป็นชายหาดนั่นเองนะคะแล้วก็มีน้ำทะเลเนี่ยก็คือเป็นดอกสีน้ำเงินใสๆนะคะ The jungle trees are made of crystalline materials that appear to be alive. เราเรียกว่าเป็นป่าแต่เป็นป่าที่สร้างจากคริสตัลต้นไม้ที่เป็นจากคริสตัลนะคะก็มีสีสันหลากหลาย There are birds that come out of these trees and form consistent rows of 12, male and female, with long split tails like a swallow has. เราจะเห็นนกบินออกมา12ตัวนะคะก็ฟอร์มเป็นรูปวงกลมเนี่ยนะคะแล้วก็หางเนี่ยก็เป็นยาวๆนะคะ They're about a foot long. Tails are very long. They have rainbow-colored bodies, blended very smoothly, big blue eyes, and twin sets of bird wings like a hummingbird, but two sets, one above the other, like a dragonfly. ซึ่งนกที่เราเห็นเนี่ยก็คือหางยาวประมาณ1 ฟุตนะลำตัวนี่คือเป็นสีสันเหมือนสีรุ้งนะคะดวงตาเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ปีกของเขาจะเป็น2 ชั้นเหมือนปีกแมลงปอ You can see that there is an Atma hovering above these birds, looking right in your eyes, just like you. เราก็จะเห็นว่ามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของนกแต่ละตัวนะคะเหมือนกับแอตมาที่พวกเรามีกันเลย And they speak to you in perfect Thai, male and female, and introduce themselves. They're very kind, they're telepathic, they have photographic memories, but they're Atmas running these forms. แล้วพวกเขาก็ทักทายพวกเรานะคะคือนกเนี่ยมีทั้งเพศผู้และเพศตัวผู้ตัวเมียนะคะก็ทักทายพวกเรานะพวกเขามีความสามารถทั้งด้านการสื่อสารทางจิตและการสื่อสารกันด้วยภาพนะคะ And then they go back to the trees, and we move as a group over the top of the trees and go over the forest until we come to a clearing. แล้วพอนกเขาทักทายคือเสียงเขาไพเราะมากนะคะพอเขาทักทายแล้วเขาก็บินกลับไปที่ต้นไม้ที่พวกเขามานะคะแล้วพวกเราเนี่ยก็เหมือนกับลอยข้ามต้นไม้ที่เป็นคริสตัลนะคะมายังดินแดนที่เป็นพื้นที่กว้างโล่ง And you see a 15-foot in diameter white alabaster fountain extending up from the 100-foot wide white marble floor. เราข้ามไปเราก็จะเห็นมันเป็นฐานน้ำพุที่กว้างประมาณ15 ฟุตนะคะอยู่บนฐานน้ำพุใหญ่ๆก็คือประมาณ100 ฟุตอยู่บนคล้ายๆหินอ่อนนะ And Satnam is standing beside the fountain with his right hand on the edge of the scallop, one of the scallops of the fountain's edge. แล้วก็เห็นสัตนามเลยนะคะยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นของเขาเองด้านขวามือของรูปปั้น He's about 6 feet tall, bare feet,
white tunic dress from his waist to his ankles, bare-chested, 2 gold bracelets on each of his upper arms, bronze skin like an Indian, but he's not from India, with golden eyes, gold eyes. ซักนามนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะก็คือใส่เหมือนคล้ายๆที่สโรงนะคะลงมาจากสะโพกลงมาถึงข้อเท้าแล้วก็ใส่เท้าเปลือยไม่ได้ใส่รองเท้าหน้าอกก็คือเป็นกำยำนะคะแล้วแขน2 ข้างก็คือจะมีกำไลทองทั้ง2 ข้างดวงตาสีทองผิวพรรณสีทองแล้วก็ศีรษะล้าน In the distance you can see a long snow-covered mountain range, and at the base a long palatial crystalline estate at the base of the mountains. เรามองไปไกลๆนะคะเราจะเห็นเป็นภูเขาที่มีเหมือนกับหิมะปกคลุมแล้วก็ที่ตีนเขาหรือทางภูเขาเราก็เห็นจะเป็นเหมือนกับพระราชวังหรือพาเลสนะคะที่วางอยู่ที่สร้างอยู่ตรงนั้น The sound of a thin high note of a flute, beautifully haunting, opens your heart. It's everywhere. เราได้ยินเสียงฟลูทที่เป่าออกมานะคะรู้สึกว่ามันเข้ามาถึงในใจของเราเลย This is the Atma plane, the plane of soul. It is the first major division above the void. ที่นี่คือดินแดนของแอตมานะคะเป็นดินแดนแรกของที่อัปโลกเลยนะคะ It's pure positive energy here. There is no suns and moons and stars or planets and galaxies here. ที่นี่เป็นพลังงานบวกนะคะไม่มีพลังงานลบใดๆเลยแล้วก็ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีโลกไม่มีดวงดาว Just floating land masses that are held up by beings in a blue or golden energy. แค่เรามาอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะเราจะสัมผัสได้ถึงพลังงานนะคะ Up above, you see another doorway, kind of a vortex open like the eyes of a camera shutter. And then it just spins clockwise, and you can see 6 snow-covered mountains on the other side, just in the upper atmosphere above Satnam's realm. เพราะเราลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเรามองขึ้นไปเราจะเห็นเหมือนเป็นประตูพลังงานประตูมิติเปิดนะคะเห็นเหมือนกับเป็นกล้องอะไรนะชัตเตอร์ของกล้องถ่ายรูปอะค่ะเปิดพอเปิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็เป็นพลังงานที่เป็นแสงสีน้ำเงินเขียวเนี่ยนะคะเปิดขึ้นไปแล้วพอเราโผล่ขึ้นไปมองขึ้นไปก็จะเห็นเป็นยอดภูเขา6 ลูก Now we're going to move from the bottom of Satnam's realm up through that opening. And then when you look down, you don't see Satnam's realm. You see 6 snow-covered mountain peaks in a circle surrounding a valley that has a white island surrounded by blue-green luminous lake. ภูเขา6 ลูกที่เรามองเห็นจากดินแดนของซันนามเมื่อสักครู่นี้นะคะพอเราลอยประตูเหนือขึ้นไปที่วอร์เท็กซ์ตรงนี้ขึ้นไปนะคะดินแดนของซันนามที่คือจะหายไปเพราะที่ภูเขา6 ลูกนี้จะอยู่เหนือดินแดนของซันนามที่ตรงกลางของภูเขา6 ลูกเราจะเห็นเป็นเหมือนทะเลสาบเป็นน้ำสีน้ำเงินเขียวนะคะและตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแท่นหินนะคะสีขาว When you look out into the horizon in every direction, you see a massive floating circular landmass with a luminous white golden beach surrounding the entire circumference. ให้เรามองไปที่ระดับสายตามองไปสุดหูลูกตาสุดลูกหูลูกตาเราก็จะเห็นเป็นพื้นทรายอยู่รอบๆนะคะพื้นทรายสีขาวโอบล้อมอยู่รอบๆก่อน There's a blue glass administration tower to the left at the lower plateau of the western one of the 6 mountains. เราจะเห็นเป็นอาคารกระจกสีออกน้ำเงินเนี่ยนะคะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของภูเขาที่มีอยู่ Hold the mic away from your mouth, please, a little bit. Okay. Inside the upper portion of the Hue Expansion Ray, it's called, this is the Hue Expansion Ray Academy. It is a training facility. ที่เราเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือเป็นดินแดนของ Hue Expansion Ray Academy นะคะเป็นสถานที่ที่เรา Master Being ต่างๆเข้ามาใช้ฝึก
ในการเทรนในการร่วมกันสร้างสรรค์ In the middle, 2/3 of the way up this tower is a oval, clear oval section with a fountain in it, and then it goes up to a minaret point. ในอาคารตึกที่เป็นที่พูดถึงเนี่ยนะคะที่เป็นกระจกสีน้ำเงินเนี่ยนะคะประมาณ 12/3 ของตึกความสูงของตึกเนี่ยเราจะมีเห็นเป็นน้ำพุนะคะเป็นกระถางน้ำพุขึ้นแล้วมองสูงขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นยอดแหลมขึ้นไปบอกเป็นตัวอาคาร We find ourselves with Torellian and Opelum and Satnam and Master Ramu, a number of Galactic Alliance Master Teachers, Shantial, Tonaltial, Dantian, Lamtiam, remember those names. They can help you at night when you're out of your body. เราเข้ามาอยู่ในตัวอาคารนี้นะคะก็จะมีมาสเตอร์ทอร์เรียนซักนามโอเพลัมนะคะมาสเตอร์รามูแล้วก็ชอนชิลทวนโนชิลแล้วก็มาสเตอร์บีอิงนะคะอยู่กับพวกเรานะคะ And we're inside this oval central section. Smooth as glass, comes up tall, half the size of the mountain. Oval section with a fountain in it. There's no statue of Satnam here. It is a golden white shaft of light coming down into this 15-foot white alabaster scalloped edges, filling the bowl, flowing over the edge in a smooth, glistening, luminous white, golden white sheet. ในอาคารที่พวกเราอยู่กันเนี่ยนะคะก็คือว่าลักษณะเป็นเหมือนกับความเป็นวงรีเป็นรูปไข่นะคะแล้วก็มันจะมีตัวกระถางน้ำพุที่มีความกว้างฐานเนี่ย15 ฟุตแล้วที่น้ำพุตรงนี้นะคะจะมีพลังงานแสงสีขาวทองที่ส่งตรงมายังน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วก็ไหลออกมาที่นอกกระถางน้ำพุโดยที่สถานที่ตรงนี้ไม่มีรูปปั้นของสัตว์น้ำอยู่นะคะ And we're moving into the center of that shaft of white golden light, which comes from much higher realities. And all we're doing is hovering around Torellian as it flows down through us, through the shaft of the tower, down into the lower worlds, all the way back to Earth. สิ่งที่เราจะทำกันนะคะก็คือเราจะเข้าไปอยู่ในแสงสีขาวทองตรงนี้นะคะโดยตามคอร์เรียนเข้าไปแล้วพวกเราก็จะเดินทางจากในท่อพลังงานตรงนี้นะคะลงมายัง lower world ที่พวกเราอยู่กันอยู่ที่บรรยากาศโลก When you look down at the base of this blue glass administration-like tower coming out of a 100-foot wide marble floor, there are roadways going off from it as straight as an arrow in every direction, like the spokes of a bicycle tire. ทีนี้ก่อนที่เราจะลงมานะคะให้เรามองไปรอบๆของตัวอาคารกระจกที่พวกเราอยู่เราจะเห็นว่ารอบๆอาคารกระจกมันจะเป็นเหมือนวงล้อจักรยานที่มันเป็นสีเป็นพื้นหินแกรนิตคล้ายๆหินแกรนิตสีขาวนะคะอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยเป็นทิศทางที่จะไปยังที่ร่วมสร้างสรรค์กันของแต่ละคน And they go to the beach that surrounds this floating circular landmass. เราเดินตรงไปยังที่ชายหาดสีขาวนะคะ There are teaching facilities to the left and the right down each roadway in clearings with different types of buildings on them. ในเส้นทางระหว่างที่เราเดินจากตัวตึกอาคารไปยังชายหาดทั้งซ้ายทั้งขวาที่เหมือนเป็นวงล้อจักรยานนะคะมันจะมีโดมจะมีก็เลยเป็นอาคารที่มาสเตอร์ต่างๆเขาใช้สอนกันเยอะแยะมากมาย These roadways go into the base of the mountains, into the hollowed out interior, and continue on the other side through a cave opening and then continue to the beach that surrounds this landmass in every direction. ซึ่งในที่เราเห็นที่เป็นทางที่เป็นจักรยานอย่างเงี้ยนะคะวงล้อจักรยานเนี่ยมันจะสามารถทะลุไปจนถึงภูเขาที่เป็น6 ลูกแล้วก็ต่อเนื่องไปทางอีกชายฝั่งอีกด้านหนึ่งได้เลย Then you find yourself looking down the western roadway, north, south, east, and west, and we find ourselves looking down at our bare feet, wiggling our toes in sand that is like polished diamonds, glowing a foot above the beach. เราให้แบ่งตรงนี้นะคะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะแต่ตอนนี้คือเรามายืนเอาเท้าของเราใส่ไว้ทางด้านทิศตะวันตกนะคะตรงชายหาดทางฝั่งทิศตะวันตก You reach down and pick up this sand, which looks like little round polished diamonds. They go into the palm of your hand, which is made of energy,
and up the top of your head and into the white core of your being, which is spherical. เราเอามือของเรานะคะกรอบทรายขึ้นมานะคะแล้วเห็นเป็นแสงสีขาวเนี่ยก็คือส่งเข้ามาผ่านลำตัวของเราไปที่แอตมาที่คอ energy ของพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ส่องเป็นประกายวาบขึ้นไปที่แอตมาของเรา And this is to help you remember your existences in the ancient past before the worlds of time and space were built, to help you remember where you come from. พลังงานตรงนี้นะคะจะช่วยให้เราจดจำตัวตนของพวกเราเองได้ตอนที่เราอยู่กันที่ upper world นะคะก่อนที่จะมีการร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่อยู่ที่ lower world ด้วยกันและให้ช่วยให้เราจดจำตัวตนของเราเองได้ And then you find yourself in a circle around Torellian in space, looking down on planet Earth and its polar ice caps, where we started this journey. แล้วเราก็กลับมาเห็นตัวเองนะคะยืนอยู่รอบๆทอร์เรียนที่อยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกของเรา This is what is called direct projection of the Atma. อันนี้เราเรียกว่าเป็น direct projection นะคะของ Atma ขออนุญาตตรงๆเลย It is not astral travel that's limited to the astral plane, far below here. อันนี้คือเราไม่ได้เดินทางผ่านตามมิติต่างๆ astral mental อะไรกันนะคะแต่ว่าเราเรียกว่าเดินทางตรงกันเลยทีเดียว And around you, you can see Ramu and Opelum and Satnam again hovering above Torellian, 18 feet tall, and all of you with these perfect 36-year-old flawless bodies and the spherical being you are as the Atma, endeavoring to remember this journey. And you look down on Earth, you find yourself up near the ceiling, hovering above your bodies. And all you're doing is sending the awareness of this journey into a toroidal or gravitational or 0-point energy. It looks like an electromagnetic field around the planet, but it's around the sphere you are. It's energy beyond you. And then it's around your physical body sitting in the hotel, but it's not a thin aura around your body. It looks like an electromagnetic field. เราเห็นนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกเราจะเห็นมาสเตอร์โอเปร่ามาสเตอร์รามูอยู่ด้วยนะคะแล้วเราก็ทำประสบการณ์ครั้งนี้นะคะและตัวตนของเราที่ลอยอยู่รอบๆมาสเตอร์ทั้งหมดเนี่ยนะคะเราก็เชื่อมต่อพลังงานแล้วนำพลังงานของการจดจำได้ในครั้งนี้เราส่งต่อไปยังสนามพลังงานของโลกของเรานะคะไปที่ magnetic field หรือ toroidal energy field ของโลกของเราแล้วเราก็ส่งพลังงานนี้ต่อมายังตัวของเราที่อยู่บนโลกที่นั่งอยู่ในโรงแรมนี้นะคะ It is in these, if you look online on Google, you'll find what a toroidal or 0-point energy or electromagnetic field looks like around planet Earth. เราสามารถจะไปค้นที่ Google ได้นะคะหาว่า toroidal field หรือว่า 0-point energy คืออะไรนะคะหรือดูรูปได้จากที่นั่น It's the same around your physical body. เป็นพลังงานที่เหมือนกับรอบๆตัวร่างกายของเราแล้วก็ที่ตัวตนของเรา It is in that field outside of your body and outside the Atma hovering above it that journeys like this are stored as information. They cannot be put into the human brain. ซึ่งสนามพลังงานตรงนี้นะคะทั้งที่ตัวตนของเราแล้วก็ในสนามพลังงานรอบๆตัวของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบันทึกอยู่ในสมองของเราได้เป็นสนามพลังงานที่สะสมอยู่นอกร่างกายของเรา These journeys are multidimensional in nature. The Atma we are is multidimensional in nature. การออกเจอนี้ครั้งนี้นะคะก็คือเป็นการเดินทางที่หลายมิตินะคะก็คือแอตมาของพวกเราเองตัวตนของพวกเราเนี่ยมีความสามารถคือเป็นแอตมาที่อยู่หลายมิติอยู่นะดังนั้นมีความสามารถในการบันทึกเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ The energy flowing down through you and out your physical body continues into 3 pyramids that are now stationed on this planet. พลังงานนะคะคือจากตัวตนของเราส่งผ่านร่างกายของเราแล้วก็ส่งออกไปยังพีระมิดที่อยู่ในโลกของเรา3 อัน They're much larger than the Cheops pyramid in Egypt. ใหญ่กว่าพีระมิดของที่อียิปต์นะคะ They are stationed on 2 of the deepest places on Earth's oceans, one in the Atlantic, one in the Pacific, and one inside a hollowed out interior of a mountain in the Himalayas.
ซึ่งพีระมิดทั้ง3อันจะอยู่ที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกกับก้นมหาสมุทรแปซิฟิกและอีกพีระมิดอีกอันหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ในภูเขาหิมาลัยนะคะ They have a pyramid. Inside the pyramid is a fountain, like the ones we've seen on this journey. แล้วก็ในพีระมิดเองก็คือจะมีกระถางน้ำพุเหมือนที่เราไปเห็นมาในการออกเจอร์นี่ของเมื่อสักครู่นี้ There's an energy field coming out of those pyramids that goes outside of Earth's atmosphere and goes to a bigger pyramid stationed between two stable asteroids in the asteroid field that circles Earth in the orbit of a planet between Mars and Jupiter. มีสนามพลังงานที่ส่งออกมาจากสนามพลังงานของพีระมิดทั้ง3อันนะคะแล้วส่งออกไปยังนอกบรรยากาศโลกของเราไปยังพีระมิด2อันที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส And then it continues out in space and eventually it goes up the white shaft of light that is the central axis of the Milky Way galaxy. แล้วสนามพลังงานจากพีระมิดทั้ง2อันนี้ก็ส่งต่อไปยังเซ็นเตอร์ของกาแล็กซี่ของเราค่ะ And it goes back up to the place we visited in the Hue Expansion Ray Academy. แล้วก็จะพลังงานนี้ก็คือส่งต่อไปที่ Hue Expansion Ray Academy. It flows through you uninterrupted and it's always in motion. แล้วพลังงานนี้ก็คือจะส่งผ่านต่อพวกเราออกไปนะคะส่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะคะเป็นการส่งพลังงานที่ต่อเนื่องกันไป As it passes through you, it leaves a little bit more wisdom within you. เวลาที่พลังงานนี้ส่งผ่านต่อพวกเรานะคะเราก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะความฉลาดความเป็นอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้น Send out a thank you to Pelham and Ramu and Ambassador Torellian and Satnam and Galactic Alliance personnel, just as a thank you, and ask some of them if they will help you at night when you're out of your body. ส่งคำขอบคุณไปให้ Master Opera Master Ramu Torellian Satnam นะคะแล้วก็ Galactic นะคะแล้วก็ Master ต่างๆนะคะแล้วก็ส่งคำขอบคุณไปให้พวกเขาแล้วก็ขอให้พวกเขาเนี่ยมาช่วยเวลาที่เราหลับให้ช่วยเอา secondary implant หรือเอา implant ออกให้เราด้วยนะคะ It's a long but necessary journey, so next time we'll visit Earth in a higher parallel dimension. ครั้งนี้ก็เป็นการออกเจอร์นี่ที่ค่อนข้างจะไปไกลนะคะแต่คราวหน้าเนี่ยเราก็คือจะอยู่กันในโลกคู่ขนานของเรานะคะ Then you'll understand how the Earth that is dead and does not turn, that circles our planet now, will be transformed. คือในอนาคตเนี่ยนะคะโลกเนี่ยก็คือจะเข้าใจวิธีการที่โลกจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ When you look around you in the hotel and through the walls of the hotel, you can see the Thai countryside. And then you just look down at your body kindly and endeavor to tell yourself you will remember this journey. You will be able to see it again as in the energy field that surrounds you. And you'll be able to go on the journey again because I've recorded it and it will be sent to Perry and she'll put it up on our YouTube channel and you can go on it again. ให้พวกเรามองออกไปที่รอบๆผนังของกำแพงของโรงแรมนะคะแล้วก็มองออกไปรอบๆบรรยากาศรอบๆข้างของเราแล้วขอให้พวกเราบอกตัวเองว่าเราจะจดจำเรื่องราวในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ของพวกเราได้นะคะเพราะทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานของพวกเราเองได้แล้วขอให้พวกเราเองจำได้แล้วหลังจากนี้นะคะสกอตเองเขาจะส่งตัวบันทึกเนี่ยให้แพรได้ลงไปอัปโหลดในที่ช่อง YouTube ของแพรรี่ก็ทุกคนก็สามารถตามไปฟังอีกครั้งหนึ่งYou will find that when you go on it a second time, you will remember much that you did not recall now. แล้วถ้าเกิดพวกเราได้มีการออกเจอร์นี่ตามไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะจำได้มากกว่าครั้งนี้อีก And you'll begin to know and understand a lot more. แล้วเราก็จะเริ่มต้นเข้าใจอะไรได้มากๆยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ Because your IQ is going up. เพราะตอนนี้ IQ พวกเราได้มีการเพิ่มขึ้นอีกเยอะ When you're ready, open your eyes back in the hotel. โอเคลืมตาได้นะคะขอบคุณ
คุณมากเลยค่ะ This Thank is you a Scott this is a Lemriel lot. This is a lot to take in one journey, but there's a lot to remember. Correct Thank you so much and thank you for all master beings Thank you Satnam Torellian Ramu Opalam all right Hold the mic away from your mouth a little bit so I can. There you go. Try that. No, that's. I just need to hear you. I can't hear you. Thank you for all master beings Thank you to you too Mr. Lemriel I want to thank each one of you for having the courage to be here because it's part of waking up. Thank you. We see you again next time in Chiang Mai. Bye, everybody.